ก็สวัสดีนะครับวันนี้เรามาคุยกันกับเมมเบอร์นะฮะอ่าอยากจะมาเล่าถึงเรื่องของความลำบากแล้วก็กำลังใจต่างๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยแรงบันดาลใจที่ทำให้ตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาก็คือเมื่อวานนี้เองนะได้คุยกับคุณใหม่นะเนื่องจากว่ารู้สึกเขาก็เป็นคนที่มีความมุมานะพยายามตั้งแต่เด็กเลยนะจนกระทั่งจบมาแล้วก็มาทำงานในที่ที่ตัวเองใฝ่ฝันได้นะครับ ทั้งที่แต่ก่อนก็มีแต่ความลำบากยากแค้นเยอะแยะไปหมดมีอุปสรรคที่มาขวางกั้นนะครับมีทั้งคนที่ไม่เชื่อในตัวคุณหมายเองว่าจะทำได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองดูซิว่าแต่ละคนมีปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ลองเล่าเรื่องราวของแต่ละคนมาก็ได้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องพวกนี้ดูว่าเอ่อแต่ละคนผ่านมันมาได้ยังไงนะครับ ของผมนี่ก็คือมีเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเราก็จะเจอในช่วงต่างๆของชีวิตนะครับแล้วบางคนก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยท้อกับมันทำไมมันถึงยากลำบากจังเลยทำไมชีวิตของเราถึงไม่ดีเหมือนอีกคนหนึ่งนะครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมจึงเป็นเช่นนี้มีแต่คำถามอย่างเดียวว่าทำไมเออแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไปอย่างนั้นน่ะเราไม่หาคำตอบกับมันจริงจังเท่านั้นแหละเราไปมัวแต่คิดว่าทำไมเราตั้งคำถามได้นะครับแต่เราต้องหาคำตอบด้วย ไม่ได้ตั้งแต่คำถามอย่างเดียวแล้วก็ใช้คำถามนั้นมาบั่นทอนกำลังใจของตัวเองมันก็ไม่ดีถูกไหมครับเราก็ต้องแบบตั้งแล้วหมั่นหาคำตอบด้วยนะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้เราลองดูว่าแต่ละคนจะมีปัญหาครับอะไรยังไงบ้างนะครับคุณลูกช้างบอกไปฟังของ Philippe Hirschhorn ที่เล่นไวโอลินนี่ Paganini 24 Cadenza นะ แล้วก็ Ikanaide นะเป็นฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะไปฟัง2เพลงมาแล้วมันเพราะใช่ไหมครับเดี๋ยวน่าจะลามไปฟังถึงเพลงอื่นของเขาด้วยนะครับมีร้องเพลงไว้หลายเพลงคือถ้าเป็นคุณ Dimash เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยดังในอเมริกานะเขาจะดังโน่นรัสเซียจีนเนี่ยโอ้โฮจีนนี่แฟนตัวยงของเขาเลยนะแล้วก็ในเอเชียเนี่ยหลายประเทศก็จะไม่ได้รู้จักไม่ค่อยมีอะไรดังเท่าไรแต่ผมว่าถ้าคุณฟังเขาทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปค้นเพิ่มเติมแล้วเฮ้ยเจ๋งนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับมาทันวันนี้ผมก็มาคนแรกเลยนะเร็วที่สุดนะครับเอ่อหาแต่แก้ไม่ได้มันแก้ได้ปัญหาเราไม่ได้แก้ตรงๆนะเราก็ต้องแก้อ้อมๆได้นะครับก็เหมือนกับการที่เราบอกว่าคุณเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายมันตายแน่นอนแก้ปัญหาไม่ได้เออแก้ปัญหาไม่ได้จริงหรือเปล่ามันมันขึ้นอยู่กับคุณมีมุมมองกับมันยังไงถ้าเราบอกว่าการแก้ปัญหาคือการทำให้คุณไม่ตายการทำให้คุณรอดการทำให้คุณหายจากมะเร็ง มันทำไม่ได้อะแต่มันสามารถมองปัญหาได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสามารถทำให้คุณมีชีวิตได้อย่างปกติสุขมากที่สุดมีความสุขสูงที่สุดได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้เออเราสามารถลดความทรมานได้ไหมมันก็คือได้ดังนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนชุดความถามให้มันเหมาะกับสถานการณ์เราก็จะสามารถแก้มันได้อืม วันนี้มีแต่เมมเบอร์เหรอน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเหล่านี้อย่างที่บอกอะครับผมจะพยายามให้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีแต่เฉพาะเมมเบอร์มาคุยกันบ้างนะครับเราจะได้มีการคุยในเรื่องบางเรื่องที่อยากจะคุยนะครับโนยิ้มทุกครั้งที่ยกเวตใช่นะครับอันนั้นก็มันมีหลายคนที่ไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ของสายอาชีพ นั่นเพราะว่าเขายอมแพ้ไปก่อนระหว่างทางนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางคนเนี่ยมันมีพรสวรรค์นะมีเรื่องของพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เขาเล่นกล้ามแล้วพยายามมันจะไปถึงจุดสูงสุดได้อันแน่นอนก็ต้องมีบางคนที่ไปไม่ถึงบางคนที่ไปถึงนะครับแต่คนที่มาถึงจุดสูงสุดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขามีความพยายามความเรียกว่า passion เลยอะคือต้องการจะทำให้ได้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกับความพยายามอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับความพยายามที่เราทำเนี่ยมันถูกทางหรือเปล่าถ้าเราพยายามในทางที่ไม่ถูกทางมันก็จะไม่เก่งขึ้นได้นะครับหรือถ้าเป็นระดับนักกีฬาระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้แข่งกันที่กำลังของร่างกายไม่ได้แข่งว่าคุณซ้อมมากแค่ไหนแต่มันแข่งกันว่าคุณสามารถควบคุมจิตใจคุณได้ดีแค่ไหนถ้าแข่งแพ้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้สภาพจิตใจของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมและแข่งต่อได้
เพราะว่าบางคนที่เกิดว่าจะดังเนี่ยแพ้ครั้งเดียวเลิกเลยใช่ไหมนี่แพ้ครั้งเดียวเขาก็ไม่ไหวแล้วไม่เอาต่อนี่นั้นเราก็ต้องมานั่งดูเรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมตอบเมมเบอร์เป็นหลักนะครับถ้าใครที่ไม่ใช่เมมเบอร์ก็อาจจะไม่ได้รับการตอบนะครับยกเว้นว่าคำถามของท่านมีความน่าสนใจสูงพอสมควรนะครับถ้าถามแบบคำถามสุขภาพของตัวเองแต่มันไม่ค่อยน่าสนใจก็อืมเราจะไม่ตอบนะครับส่วนอะไรที่ใครไปตรวจร่างกายอะไรมาแล้วเจอค่าอะไรต่างๆอันนั้นต้องไปถามหมอที่คุณตรวจนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ตอบให้นะเช่นเราตรวจได้ค่านั้นเท่านี้ค่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำถามที่คุณจะต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจคุณเองนะฮะแล้วที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าตรวจอะไรมาสักอย่างแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นครับเพราะว่ามันมักจะมีคำตอบอยู่เรียบร้อยแล้วบางคนมันจะมีความไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอย่างงี้ใช่หรือเปล่าอย่างงี้มันถูกต้องไหมฟังคลิปของผมครับมันมีคำตอบเรียบร้อยแล้วฟังซ้ำๆมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนเองแล้วผมก็ส่วนใหญ่จะตอบไปหลายครั้งแล้วด้วยนะครับมันมีครบเรียบร้อยแล้วนะครับ โรซี่ตอนนี้ก็นอนอยู่นะครับอืมนอนอยู่นะเอ่อวันเนี้ยผมจะมาถามเมมเบอร์นะไม่ใช่เมมเบอร์ถามผมนะเนี่ยอย่างคุณอิสริยาถามว่าเวลาหมดกำลังใจเราจะให้กำลังใจตัวเองยังไงดีลองให้เมมเบอร์เป็นคนตอบบ้างดีกว่าครับจะให้กำลังใจตัวเองยังไงดีอืม นะครับเราต้องฟังความเห็นของคนหลายๆคนถ้ามาฟังผมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะได้แง่มุมแค่1แง่มุมเท่านั้นมันไม่ใช่ได้แง่มุมของคนหลายๆคนการที่เราได้แง่มุมของคนหลายคนมันจะดีนะครับพรุ่งนี้พบหมอตาตั้งใจเลยครับเหมือนแกล้งกันชัดๆใช่เราตั้งใจจะแกล้งนะครับคนไหนที่สอบถามคำถามของตัวเองมาในทาง TikTok ในวันนี้ไม่ตอบนะครับเราต้องไปฟังคลิปของผมเองซึ่งผมก็ถามไปแล้ว หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่แน่ใจก็สอบถามหมอที่เขารักษาเรานะครับถ้าเรามีความกังวลอะไรสักอย่างมากๆหมอไปหามาแล้วก็ไม่ได้คำตอบเลยแปลว่าเราต้องกลับไปหาหมอเขาใหม่ครับแล้วก็ถามให้ชัดเจนนี่กรดไหลย้อนผมทำคลิปไปแล้วนะครับถ้ากังวลปรึกษาหมอครับวันนี้เราไม่ตอบนะบอกไว้ก่อนถ้าใครเข้ามาทาง TikTok เนี่ยแล้วคำถามไม่ได้น่าสนใจเราไม่ตอบนะครับเราจะตอบเฉพาะคำถามที่น่าสนใจเท่านั้นในวันนี้นะฮะ แมกนีเซียมมีคลิปแล้วครับไปฟังคลิปเลยนะฮะครีเอตินินกับ EGFR ของ Cystatin C มีคลิปแล้วเหมือนกันครับไปฟังดูนะครับคีโตโคนาโซนนกเท่าไหร่นกไม่มีคีโตโคนาโซนครับเท่าไหร่ให้ไปถามหมอที่รักษาครับมันไม่สามารถเอามากินเองได้คีโตโคนาโซนเราจะไม่กินนะถ้าเท่าไหร่เท่าที่ฉลากมันเขียนครับเวลาปกติเราไปซื้อยาอะไรเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไงให้ถามเภสัชกรที่ร้านนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ไปซื้อมาแล้วเอ๊ะ ถ้าเราไม่รู้เราซื้อมาได้ยังไงนะอืมคุณโฟ้งถามว่าหาที่นั่งสงบมีต้นไม้เลี้ยงเสียงน้ำนั่งเฉยๆสบายใจใช่นะครับผมก็เคยมีคลิปที่ให้กำลังใจแต่ละคนไปแล้วเนาะว่ามันยังไงนะครับอืมต้องลองดูว่าแต่ละคนเจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขมันยังไงบ้างนะครับ แต่ไลฟ์วันนี้มันอาจจะไม่นานนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะกล้าแชร์ความคิดของตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันมีเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นดังนั้นอาจจะไม่ได้แชร์ความคิดของตัวเองมากขนาดนั้นนะครับทำให้ไลฟ์มันอาจจะดำเนินไม่ยาวแล้วก็จะตัดจบไปเดี๋ยวนั้นเลยนะครับอาจจะแล้วแต่นั้นผมก็จะขึ้นอยู่กับว่าคนที่มาคุยวันนี้อาจจะมีกี่คนนะครับตอบมาเท่าไรอืม งั้นเราก็ต้องรอฟังบางทีเราให้ความเงียบเป็นเป็นสิ่งที่ลองดูซิว่าเขาจะคุยอะไรมานะครับอืมจริงๆแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่เครียดเป็นของตัวเองนะ
แต่ผมอะคิดอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยหรือเรามีปัญหาชีวิตอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาดีกว่านะครับให้เปรียบเทียบกับที่เขาแย่กว่าเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดแต่ปัญหาเช่นทำไมชีวิตของเรามันถึงแย่เหลือเกินเงินเราทำไมถึงไม่มีแล้วคุณก็เอาชีวิตของคุณไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีเงินทำไมเงินเขามีเยอะจังทำไมชีวิตนี้เขาสบายทำไมงานไม่ต้องทำทำไมพ่อแม่มีบริษัทให้ทำไมตัวเองถึงไม่มีบริษัทเออ หรือทำไมเราถึงเรียนไม่เก่งทำไมเพื่อนเรามันไม่เห็นมันอ่านอะไรเลยทำไมมันเก่งจังเลยทำไมแล้วทำไมคุณไม่ไปเปรียบเทียบกับคนที่บอกว่าไม่มีอะไรจะกินอ่ะเช่นเออโอ๊ยฉันน่ะมีแต่ปัญหาทำไมคุณไม่ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบหาเช้ากินค่ำวันๆค่ำไหนนอนนั่นต้องขอทานอยู่ข้างทางทำไมเราไม่เปรียบเทียบกับคนพวกนั้นน่ะเพราะถ้าเปรียบเทียบกับคนพวกนั้นคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีเนื่องจากชีวิตของคุณมันดีขึ้นเยอะเลยดีกว่าตั้งเยอะนะ อืมมันดีกว่าเยอะมากเลยนะดังนั้นถ้าเรามีปัญหาให้เราเปรียบเทียบกับคนที่เขาด้อยกว่าเราแต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้เราเปรียบเทียบกับคนที่สูงกว่าเราไม่ใช่เปรียบเทียบกับคนที่เขาด้อยกว่าเราไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าฉันก็พอแล้วนี่เออเนี่ยมาได้ถึงระดับปริญญาตรีแล้วคนอื่นเขาจะป6ยังไม่จบเลยใช่ไหมครับแล้วฉันจะเรียนสูงไปกว่านี้ทำไมนี่สิถ้ามีความคิดชุดแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีปัญหาเวลาที่เราใช้คำเปรียบเทียบสุภาษิตหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลาครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกเวลานะอืมนี่แหละเราก็ต้องคิดอะไรทำนองแบบนี้บ้างนะครับและที่สำคัญอย่าเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาตัดสินตัวเองถ้าเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาตัดสินตัวเราเองเนี่ยเราจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ บรรทัดฐานแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอยู่แล้วที่สำคัญนอกเหนือจากไม่เอาบรรทัดฐานคนอื่นมาตัดสินตัวเองก็อย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะครับบางคนจะคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้ทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้บางคนฟังข่าวแล้วเออเนี่ยเมทานอลเนี่ยมันให้มาผสมในแอลกอฮอล์ได้ยังไง แล้วทำไมถึงไม่มีคนมาควบคุมเลยทำไมไม่มีหน่วยงานนี้มานั่นนี่เลยอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการเอาบรรทัดฐานของเราไปตัดสินคนอื่นนะมันควรจะต้องมีการตัดสินมันต้องมีการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับแต่จริงๆคือคุณน่ะหวังพึ่งแต่คนอื่นถ้าอย่างงั้นน่ะนะหวังพึ่งแต่หน่วยงานจะมาควบคุมแล้วคุณได้ควบคุมตัวเองหรือเปล่าว่าการที่คุณไปกินที่ซุ้มยาดองเนี่ยยาดองนั้นมันมาจากไหนคุณได้ถามแล้วล่ะ นะฮะอืมมันได้คืนได้ถามตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ถามก็แปลว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเราอาจจะฝังพึ่งคนอื่นมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เอาความคิดตัวเองเราไปใส่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะใช้ความคิดตัวเองไม่ได้นี่หากำลังใจโดยการดูคลิป Rosie จะ heal ใจได้ก็ดีนะครับความเงียบเป็นเวลาได้ฟังความคิดแบบไม่มีใครมารบกวนสมาธิดีนะนั่นเลยนะครับ เมื่อกี้ฟังหมอแตงโมไลฟ์ว่าหมอห้ามตัวเองว่าอาจารย์เว้นแต่เป็นอาจารย์แสดงว่าในทางแพทย์คำว่าอาจารย์มีศักดิ์มากกว่าเรียกหมอเหรออาจารย์คืออาจารย์แพทย์นะครับแต่ว่าคุณจะสังเกตเวลาที่ไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยพยาบาลเรียกหมอทุกคนว่าอาจารย์ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าน่าจะเป็นการให้เกียรตินะเท่านั้นเองนะครับแชร์เรื่องอะไรดีนะก็แชร์มาได้ทุกเรื่องนะครับ อ้อและอีกอย่างหนึ่งมีสิ่งที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นปัญหาของคนอื่นเขาเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเล็กของคนอื่นก็ได้นะผมยกตัวอย่างเช่นเด็กคนหนึ่งนะเขาไปเรียนสายหรือว่าลืมเอาการบ้านที่ทำไปโรงเรียนนะครับเขาก็เครียดมากนะครูว่านะครับแล้วก็กลับมาบอกผู้ปกครองว่าวันเนี้ยโอ้ยไปสายโดนครูด่า วันนี้ลืมทำการบ้านไปโดนครูด่าพ่อแม่ก็จะบอกโอ๊ยเรื่องเด็กๆไม่มีปัญหาเลยโตขึ้นมานี่หาเงินไม่ได้เรื่องใหญ่กว่านี่ไปสมัครงานเขาไม่รับเรื่องใหญ่กว่าใช่ไหมทำข้อสอบโอ้ไม่ได้เลยทำแล้วมันคะแนนไม่ดีเลยผู้ใหญ่ก็บอกโอ๊ยชีวิตนี้ยังมีเรื่องให้เครียดอีกเยอะแยะเครียดอะไรแค่สอบไม่ได้หรือบางครั้งซ้ำร้ายว่าเด็กกลับอีกอะไรกันสอบแค่นี้ก็สอบไม่ได้แล้วโตมาจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไง
เออแต่คุณรู้อะไรไหมว่าปัญหาของเด็กในเวลานั้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยประสบการณ์ที่เด็กเขามีของที่เด็กเขารู้และ perception คือการรับรู้โลกใบนี้ของเด็กเนี่ยมันไม่เหมือนเราดังนั้นปัญหาที่เด็กเขาเจอเนี่ยมันอาจจะหนักสำหรับเขาแต่มันอาจจะเบาสำหรับเราก็ได้ถ้าคุณไปพูดแบบเนี้ยเด็กเขาเสียกำลังใจมากกว่าเดิมอีกนะครับ เด็กก็เสียกำลังใจมากกว่าเดิมดังนั้นอย่าไปทำอย่างนี้นะครับปัญหาของแต่ละคนมีความลำบากไม่เหมือนกันปัญหาของคนรวยกับปัญหาของคนจนไม่เหมือนกันแต่ความหนักอะเนี่ยมันอาจจะเท่ากันก็ได้อืมบางคนบอกโอ้โฮเขารวยอยู่แล้วเนี่ยมีเป็นพันล้านเขาจะเครียดอะไรวะเนี่ยบางครั้งนะครับเขาเครียดที่เขามีเงินพันล้านนี่แหละแต่เขาไม่รู้จะหาความสุขให้กับตัวเองได้ยังไงเขาต้องควบคุมคนเป็นจำนวนหลายๆคนต้องแน่ใจว่าบริษัทเขาจะไม่เจ๊งไม่ล้ม นะครับต้องคอยหาว่ามีนายทุนมาลงทุนให้เขาเพิ่มเติมหรือเปล่าต้องดูซิว่าลูกน้องเขาจะบริหารยังไงเรื่องนั้นเขาก็เครียดมากกว่าปกติได้แต่คุณก็ไปเห็นภาพที่ว่าโอ้เขามีรถดีๆขับเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ได้นะครับทำไมฉันถึงไม่มีแต่บางครั้งเนี่ยการที่คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับแล้วคุณเลิกงานคุณได้มีเวลามานั่งสบายๆนั่งเงียบๆนะครับอ่านหนังสือฟังเพลงไปเที่ยวแล้วไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน บางทีเป็นความสุขของคุณแล้ว แต่ว่าคนที่เขามีธุรกิจเยอะๆเนี่ยเวลาที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นความสุขของเขาแล้วครับอยู่แค่ไหนเขาต้องคิดถึงเรื่องงานตลอดเวลาแล้วถ้าเขาไม่สามารถเอางานเป็นความสุขได้นะมันก็เป็นความทุกข์ของเขาซึ่งนั่นก็คือความทุกข์ของเขากับความทุกข์ของเราเนี่ยมันคนละแบบกันแต่ความหนักของมันน่ะเหมือนกันนั่นแหละนะครับอืมเนี่ยมันก็จะเจอเรื่องแบบนี้ได้นะครับที่เราอาจจะคิดไม่ตรงกันนะครับอืมดังนั้นเราก็ต้องดูนะครับ คุณหมายมาแล้ววันนี้เราคุยถึงเรื่องของปัญหาความยากลำบากแล้วก็วิธีในการผ่านมันไปนะเราคุยเฉพาะเมมเบอร์วันนี้ดังนั้นมีเรื่องอะไรก็แชร์มาเลยนะครับคนจนมีความอดทนมากกว่าคนรวยคิดว่าเขาสู้มากกว่าเงินฐานะก็เป็นพื้นฐานกำลังใจด้วยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่คนจนบางทีก็ตัดพ้อตัวเองแล้วก็ไปลงในสิ่งที่ไม่ควรลงเช่นไปลงการพนันนะครับไปลงกับเหล้ากับยาเสพติด นอกจากไม่ใช่การแก้ปัญหาแล้วยังเป็นการสร้างปัญหามันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้เราจมลงไปกับปัญหามากกว่าเดิมอันนี้ก็แย่อย่างไหนนะครับเอ่อผมจะเล่าเรื่องปัญหาของตัวเองก่อนแล้วกันเผื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่จุดประกายให้คนอื่นคิดถึงปัญหาของคนอื่นบ้างว่าเฮ้ยมันเจออะไรมาบ้างนะ ตอนเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยเกิดที่อเมริกาแล้วก็กลับประเทศไทยตั้งแต่2ขวบนะครับก็โตที่ประเทศไทยมาตลอดจนกระทั่งจบมแล้วถึงจะมาอเมริกานะครับตอนที่อยู่ประเทศไทย2ขวบนั้นน่ะอ่าตอนแรกนะกลับไปแล้วเรื่องแรกที่ผมเจอตั้งแต่เด็กๆเลยคือสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อแม่จะเรียกชื่อของผมเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สำเนียงภาษาอังกฤษเพราะเราอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันต้องเรียกแบบนั้นลูกชื่ออะไรเวลาฝรั่งถาม what's your son's name what's your baby's name his name is Tanny ก็เรียกว่า Tanny ใช่ไหมเป็นชื่อใช่ไหมผมกลับไปประเทศไทยชื่ออะไรครูเรียกว่าธนีผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยครูออกเสียงผิดไม่ใช่ my name is not Tani it's Tanny แค่นั้นน่ะดูเหมือนเป็นปัญหาเล็กๆนะแต่มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเด็กในตอนนั้นเลยอะปัญหาใหญ่มากเลยด้วยทำไมแค่ชื่อเรายังเรียกผิดครูมีปัญหายังไงนะผมก็ต้องไปคอยแก้ครูเนี่ยครูเรียกผิดมันไม่ชื่อธนี Tanny คือชื่อเราแล้วผมก็เข้าใจมาอย่างนั้นมาตลอดเลยนะจนกระทั่งโตขึ้นเพื่อนเรียกธนีก็เลยแบบเอ๊ะไม่ใช่เราไม่ใช่ชื่อเรานะแค่เนี้ยนะคือปัญหาสำหรับเด็กซึ่งผมยกตัวอย่างให้ฟังมันง่ายๆเลยดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเด็ก เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณมีลูกมีหลานแล้วเขามาบอกว่าเขาเจอปัญหาอะไรให้คุณรับฟังอย่าไปปัดตกอย่าไปคิดว่านั่นคือปัญหาเล็กๆน้อยๆมันคือปัญหาใหญ่ของเขาที่คุณอาจจะดูเหมือนมันไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดคุณย้อนเวลาตัวเองกลับไปเวลาตอนคุณเด็กๆได้อะคุณก็มีปัญหางั้นเหมือนกันนั่นแหละนะแล้วผู้ใหญ่มาปัดตกเฮ้ยเรื่องรู้เล็กน้อยชีวิตเนี่ยมีให้คิดอีกเยอะแค่นี้อย่าไปเครียดไม่ได้เด็กมันเครียดของมันนะคุณต้องหาทางออกให้เขาสิถูกไหมครับอืม นี่แหละโตขึ้นมามีเรื่องเรื่อยๆใช่ไหมอย่างเช่นสมัยผมเด็กๆเนี่ย
อ่าตอนแรกผมอยากเล่นอยากเล่นดนตรีอยากเล่นเปียโนนะครับก็ไปตอนแรกก็ไปเล่นบ้านญาติก่อนบ้านญาติก็มีปัญหาคือเราก็ไปบ้านเขาบ่อยไม่ได้เนาะมันไปรบกวนเขาอะเราไปรบกวนเขาเราก็แบบเฮ้ยก็ต้องเกรงใจเราไปเล่นทุกวันตลอดเวลามันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้เล่นนะเราไปเล่นบ้านญาติก็เกรงใจเราเล่นเสียงดังเดี๋ยวเขาดุเราหรือเปล่าหรือเราอยากจะยืมโน้ตเปียโนเขายืมมาแล้วยังไงต่อเราก็ไม่มีเปียโนให้เล่นใช่ไหม ยืมมาตอนนั้นเราก็อ่านไม่ออกอยู่ดีเพราะเราไม่ได้เรียนนะก็เลยแบบขอพ่อแม่ไปเรียนได้ไหมเรียนตอนแรกก็แบบเรามีเปียโนมาดีดๆเสียงดังคนข้างนอกเขาก็ด่าเราอีกว่าเสียงดังเล่นอะไรเนี่ยโหนวกหูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเล่นก็ไม่เพราะโหนวกหูอีกใช่ไหมเราก็ต้องอดทนไว้ใช่ไหมหรือเรามาซ้อมกีฬาเสียงดังเลี้ยงลูกบาสชูตบาสอยู่ในแถวนั้นเสียงดังว่าเราอีกใช่ไหม แต่เราก็อยากจะเก่งเราก็ต้องไปซ้อมที่อื่นเอานะครับทำบ่อยๆพอมันเก่งขึ้นมาคราวนี้ก็ว่าเราไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยเราเล่นเพราะแล้วใช่ไหมเราเล่นบาสเก่งแล้วหรือเรื่องการเรียนก็เหมือนกันก็อาจสมัยก่อนก็เคยมีคนอ่าช่วงนั้นก็ดูถูกเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยอ่โรงเรียนดีๆสมัยนั้นสมัยผมเด็กๆเนี่ยโรงเรียนที่ดังๆเลยนะเซนต์คาเบียนดังแล้วมันไม่มีคนมีเส้นด้วยแล้วเขาบอกว่าพ่อแม่ผมก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ช่วยให้เราเข้าไปเรียนในที่นั้นได้เพราะว่าก็สมัยก่อนใครคิดอะไรไม่ออกเซนต์คาเบียนมันโรงเรียนดังดีใช่ไหมก็จะให้ไปเรียนปรากฏว่าไม่ได้มีเส้นไม่มีอะไรก็เข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปไม่ได้ก็โอเคก็มาโรงเรียนเซนต์โดมินิกที่ผมเรียนนี่แหละนะครับแล้วตอนนั้นเซนต์โดมินิกมันไม่ได้ดังขนาดตอนนี้นะมันยังธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีคนไปเรียนที่อื่นกันนะเซนต์คาเบียนเนี่ยแบบว่าดังเลยใช่ไหมถ้าผู้หญิงก็ต้องมาแต่ใช่ไหมก็ต้องเข้าไปให้ได้ปรากฏว่าก็ไม่มีเส้นเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เขาก็มีคนมาล้อตอนนั้นมีคนล้อแต่ว่าคงบอกไม่ได้ว่าใครนะมีเป็นกลุ่มเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนดังๆอย่างเงี้ยจบมาไม่มีคุณภาพหรอกมีคนพูดจริงจบมาไม่มีคุณภาพหรอกหรือเนี่ยไม่ได้ไปเรียนนานาชาติจบมาไม่มีคุณภาพหรอกอังกฤษก็ไม่เก่งหรอกนี่มีคนพูดแบบนั้นเลยนะฮะแล้วพอผมเข้าตรีมอุดมได้ก็เริ่มเงียบแล้วเริ่มพูดไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็ยังมียับๆมา โอ้ยเตรียมอยู่ห้องไหนอยู่ตูดเตรียมหรือเปล่าเส้นเข้าไปหรือเปล่ากูไม่มีเส้นแหมเข้าไปได้สอบเข้าไปได้ตรงๆนะฮะในหัวเราคิดแล้วลูกมึงเข้าเตรียมได้หรือเปล่าใช่ไหมเราก็คิดอยู่ในหัวนะแต่เราก็ไม่ได้พูดออกไปเนาะแล้วตอนแรกเกรดออกมาไม่ค่อยดีได้แต่ก็ถือว่าดีกว่าลูกเขานะคนที่มาล้อผมเนี่ยตอนนั้นได้แค่3จุดเท่าไร3.3มั้งเกรดตกอะตกเยอะมากอันนั้นคือถือว่าห่วยของผมแล้วนะ จริงๆเราทำได้เก่งกว่านั้นตอนนั้นก็เขาก็บอกเนี่ยเป็นไงเข้าตีมตูดห้องไม่เห็นเก่งเลยแล้วก็ล้ออยู่ที่นั่นน่ะนะจนตอนหลังผมก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มพยายามนะเราเริ่มหาวิธีการเรียนได้เราเริ่มแบบเจอเคล็ดลับวิชาพิเศษตอนม5เนี่ยถ้าเราไม่เรียนพิเศษตอนนั้นก็นี่เอาอีกคนแล้วล้อเหมือนเดิมไอ้นี่ไม่เรียนพิเศษมันจะเก่งได้ยังไงเออเรียนไปแล้วเดี๋ยวมันก็ถ้าไม่เรียนพิเศษอะเดี๋ยวสอบ Entrance ไม่ได้ สมัยนั้นสอบ Entrance นะไม่ได้สอบเหมือนเดี๋ยวนี้นะสอบ Entrance ไม่เข้าไม่ได้หรอกนะอยู่เตรียมก็เรียนห่วยๆอย่างเงี้ยเหมือนกับเด็กที่เส้นเข้าไปนะก็มีล้อผมอย่างงี้เนี่ยนะตอนนั้นน่ะเป็นจำได้เลยนะครับเราก็บอกโอเคไม่สนใจไม่เรียนพิเศษเดี๋ยวก็จะเรียนให้ดูแล้วกันเราก็ตั้งใจอ่านหนังสือจนกระทั่งอย่างที่บอกม5เราเจอหนังสือฟิสิกส์ของดรสุทัศน์ยกซ่านจากนั้นแหละเก่งขึ้นมาทันทีเป็นอรหันต์เลยพอเราอ่านปุ๊บเราเข้าใจในฟิสิกส์ แล้วเอาไอ้ความเข้าใจเนี่ยไปใช้กับวิชาอื่นๆหมดเลยรวมทั้งวิชาวาดรูปด้วยเออมันจะสังเกตว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับฟิสิกส์มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงหรอกครับแต่วิธีในการเรียนอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกันหมดเลยผมเรียนฟิสิกส์ให้เก่งได้ยังไงอะตอนนั้นน่ะคือก็นั่งใจอ่านจนกระทั่งเราเข้าใจมันจริงๆสามารถประยุกต์ได้แล้วก็สามารถทำโจทย์ที่มันยากกว่าในหนังสือได้เสียด้วยครับพอทำแบบนั้นได้ปุ๊บ การวาดรูปมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเราก็ไปดูซิว่าวิธีอะไรที่ทำให้วาดรูปได้เก่งมันต้องใช้เทคนิคแบบไหนลงน้ำหนักยังไงคิดยังไงมี perspective แบบไหนถึงจะวาดแบบนั้นขึ้นมาได้นะพอเราทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆคุณรู้เปล่าว่าเกรดผมมันก็อยู่ๆจาก3.3มันเด้งขึ้นมาเป็น4เลยอะแล้วจากวาดรูปที่ตอนแรกเข้าไปแล้วอยู่ตูดห้องอะผมจบมาที่2นะของทั้งโรงเรียนเออเจ๋งขนาดนั้นน่ะเนื่องจากว่าเราพยายามจากตอนแรกเราวาดแบบห่วยแตก
เราก็ค่อยๆอัปสกิลของเราขึ้นมานะครับแล้วพอตอนสุดท้ายสอบเข้าหมอได้คราวนี้ไอ้คนนั้นนะเลิกบ่นเลยเลิกล้อเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันจบมามันจะเข้าที่ไหนได้วะพิเศษก็ไม่เรียนนะเป็นไงเข้าได้เลยเข้าได้ก็ตอนนั้นก็ล้อไม่ออกแล้วเพราะว่าเราเก่งแล้วนะอ่าพอจบใช้ทุนมาก็เริ่มความล้อเนี่ยจะเริ่มลดลงไปตามระดับนะเพราะเราเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเราไม่ยอมแพ้ไงอืมยิ่งพอมาจบมาต่างประเทศเคยเป็นตอนเป็นอาจารย์ที่ Harvard Medical School นี่คือล้อไม่ได้แล้วไม่มีอะไรจะล้อแล้วเพราะมันสูงสุดของสายอาชีพนี้นะคนเขาอยากจะเข้าไม่ได้นะเราก็ได้นี่แหละเนี่ยคำลำบากเป็นขั้นๆแต่เราก็ไม่ได้ไปด่าเขานะไม่ได้ไปด่าแต่ใช้การกระทำของเราเนี่ยพิสูจน์ให้เขาเห็นชัดเจนเลยว่าเราเนี่ยเก่งขึ้นได้เนี่ยเป็นการตบหน้าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคุณคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่าไปด่าเขาไปว่าเขาเนี่ยมันก็สร้างศัตรูโดยใช่เหตุเนาะมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ศัตรูของคุณยอมซีโรราบกราบตีนได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าคุณดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันในขณะที่เขาอยู่กับที่หรือไม่ก็จมลงทุกวันเนี่ยมันจะสะใจแค่ไหนนะอืมแล้วสุดท้ายไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมเอาตังค์ไปให้เขาด้วยนะกลับเมืองไทยบางทีก็เอาตังค์ไปให้เขาบอกว่าเนี่ยตังค์ไปแล้วเราอยู่ในฐานะที่เราให้ตังค์ได้แล้วเราไม่ได้อยู่ฐานะที่เราขอตังค์อาเจ๋งเข้าไปใหญ่เนี่ยสุดยอดเข้าไปใหญ่นะครับนี่แหละแล้วเราก็ผ่านพวกนี้มาได้นะครับแตกต่างจากคนที่ยอมแพ้ อืมนี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องของความพยายามแล้วก็ในช่วงชีวิตต่างๆมีหมดเลยอย่างตอนที่ผมอ่าอะไรตอนที่เรียนหมอผมเคยเล่าแล้วว่าผมเคยเป็นประธานของ AMSA นะครับ Asian Medical Student Association นะครับก็คือเป็นอ่าสมาคมนิสิตนักศึกษาในเอเชียแล้วตอนนั้นผมต้องจัดประชุมที่ประเทศไทยใช่ไหมซึ่งมันก็ต้องเรียนไปด้วยครับเออ มันเอางี้มันเริ่มตั้งแต่ตอนผมอยากจะเข้าไปแข่งขันเพื่อที่จะไปพรีเซนต์ก่อนตอนปี2ตอนนั้นน่ะไปพรีเซนต์ที่ญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นอยากไปพรีเซนต์ทำงานวิจัยแล้วไปแข่งครับตอนแข่งเนี่ยมันมันก็ต้องเก็บงานวิจัยทำงานวิจัยคือตอนนั้นเนี่ยต้องทำสถิติผมทำอยู่กับเพื่อน3คนแล้วก็เก็บตัวอย่างอ่าประมาณ20,000ตัวอย่าง20,000ตัวอย่างเลยนะโคตรเยอะเดี๋ยวนั้น ไม่มีการหยุดเรียนครับผมก็ต้องอาศัยเวลาที่ผมว่างเนี่ยขับรถไปที่สมุทรปราการเพื่อไปเก็บข้อมูลในโรงพยาบาลไปขอโน่นขอโรงพยาบาลแล้วก็เก็บข้อมูลเก็บมาแล้วไงเอามาพิมพ์ลง Excel สมัยนั้นเก็บมือแล้วพิมพ์ลง Excel เราไม่มีแล็ปท็อปกันนะพิมพ์ลง Excel เสร็จปุ๊บคราวนี้ได้ข้อมูลมา20,000ตัวอย่างแล้วไงทำไงกับมันต่อก็ต้องวิเคราะห์ทางสถิติถูกป่ะแต่คุณรู้อะไรเปล่าว่าไอ้สถิติที่ผมเรียนมาตอนปี1แม่งใช้ไม่ได้เลย คือเป็นสถิติที่แบบไม่รู้จะเรียนไปทำไมด้วยเรียนไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นอะในทางวิจัยมันใช้ไม่ได้อะมันแปลว่าผมก็ต้องมาหัดสถิติด้วยตัวเองแล้วเรียนรู้ใหม่หมดตั้งแต่แรกเริ่มซึ่งหนังสือสถิติของปี1ที่มหาวิทยาลัยผมว่าโยนทิ้งไปได้เลยไม่มีประโยชน์เรียนไม่ได้ใช้ไม่ได้เอาใช้จริงไม่ได้ต้องมาอ่านเองใหม่หมดอ่านเองใหม่หมดกว่าจะทำเป็นกว่าจะหัดวิชาตอนนั้นใช้โปรแกรม SPSS กว่าจะใช้เป็นกว่าจะทำกว่าจะถูกโอ้ยล้มลุกคลุกคลานแล้วทำจนได้แล้วถามไปเอาไปปรึกษานักสถิติซึ่งเขาก็ยุ่งเพราะว่าเขาต้องใช้เขาเป็นที่ปรึกษาให้อาจารย์ในคณะเราก็ต้องแบบไปขอเวลาเขาชั่วโมงหนึ่งให้เขาดูถูกหรือเปล่าทำไปทำมาเริ่มเก่งเริ่มทำได้อย่างเงี้ยก็ไปแข่งแล้วตอนแรกแพ้ด้วยแต่ก็ไม่ยอมแพ้ก็ทำไปเรื่อยๆจนสุดท้ายได้ไปประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการไปพรีเซนต์ที่นั่นซึ่ง ตัวแทนประเทศไทยตอนนั้นที่ไปพรีเซนต์เนี่ยมันได้พรีเซนต์ทีมสุดท้ายทีมสุดท้ายเนี่ยมันมีข้อกดดันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคนมันเบื่อแล้วคนมันไม่อยากฟังแล้วมันพรีเซนต์มาเนี่ยกี่ทีมใช่ไหม10 ทีมหรืออะไรเนี่ยนะครับถ้าพรีเซนต์ทีมแรกโอเคคนยังแบบตื่นเต้นอยู่อุ้ยอะไรมาใช่ไหมแต่ถ้าทีมหลังๆคนเป็นไงคุณเคยนั่งฟังคนเขาพรีเซนต์อะไรสักอย่างปะมันน่าเบื่อมันง่วงนอนมันหลับแล้วไม่สนใจแล้วนะครับ คนก็บอกเงี้ยนอนอีกอะไม่สนใจเมื่อไหร่จะเลิกมาอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมฮะประเทศไทยโดนกดดันแบบนั้นเราได้ไปพรีเซนต์เป็นประเทศสุดท้ายแต่คุณเชื่ออะไรเปล่าว่าผมพยายามเต็มที่ในการซ้อมพรีเซนต์ซ้อมแล้ว
ทนแล้วคืออยู่เมืองไทยก็ให้เพื่อนดูให้อาจารย์ดูบ้างมันน่าสนใจหรือยังไปแก้มาจนกระทั่งพอตอนไปพรีเซนต์เนี่ยต่อให้เราเป็นประเทศสุดท้ายก็จริงนะแต่เราสามารถเรียกให้เสียงเรียกเสียงปรบมือจากคนทุกคนได้หมดเลยมันเจ๋งขนาดนั้นนี่นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้จักประเทศไทยในวันนั้นสมัยนั้น Social Media ไม่ค่อยมีอะไรนะมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบ Social Media ดังสมัยนั้นจะเก่งได้จะดังได้ก็ต้องแบบดังแบบนี้นี่แหละเราไปถึงก็สามารถพรีเซนต์ให้คนทุกคนสนใจได้ไม่หลับแล้วก็พอลงมาจากเวทีเนี่ยโอ้ไอ้คนนี้คือใครวะเนี่ยใช่ไหมมาจากประเทศไทยเราอยากรู้จักจังเลยมีแต่คนเข้ามาขอแบบอยากรู้จักมาจากประเทศอื่นแล้วก็แบบดังนี่ดังแล้วก็ไม่จบแค่นั้นเราก็แบบเนี่ยอีก2 ปีมันจะต้องมาจัดที่ประเทศไทยแล้วเราอะอยากจะเป็นคนจัดเราอยากจะเป็นประธานอืม รุ่นพี่ที่เขาเป็นประธานอยู่ตอนนั้นเขาก็ไปไฟต์กับประเทศอื่นมาว่าเฮ้ยเราอยากจะมาจัดที่ประเทศไทยนะขอมาจัดที่ประเทศไทยในอีก2 ปีได้ไหมอะไรเงี้ยเขาไปไฟต์มาจนได้แล้วพอนี้กลับมาประเทศไทยเขาก็แบบอย่างงั้นก็ต้องหาประธานสิเราก็อยากเป็นประธานเว้ยตอนนั้นไม่รู้คิดยังไงอยากจะเป็นอันดับ1ในประเทศก็ต้องมีแสดงวิสัยทัศน์ด้วยนี่ฮามากเหมือนนักการเมืองเลยตอนนั้นนะเราต้องแบบแสดงวิสัยทัศน์แต่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคนมาตัดสินว่าเราจะเอาที่ไหนเพราะว่าเราต้องแบบแต่ละมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยเนี่ยถ้าอยากเป็นประธานเนี่ยต้องเอาส่งตัวแทนมาแล้วมาแข่งกันนะตอนนั้นเราก็ได้โชคดีแต่ได้มาแล้วไม่จบแค่นั้นปัญหาแบบอย่างเยอะอันนี้น่าจะหนักสุดในชีวิตกิจกรรมคือผมอะเป็นคนชอบทำกิจกรรมนะมีแสดงชั้นปีมีเต้นมีงานอะไรต่างๆเอาหมดอะนะออกกำลังกายกีฬาเล่นหมดไอ้นี่ก็เหมือนกันแต่นี่คือโหดมากเพราะว่าเวลาที่เราจัดเนี่ย เราต้องหาสปอนเซอร์เองนะต้องติดต่อรัฐบาลติดต่อองคมนตรีตอนนั้นให้องคมนตรีท่านเกษมวัฒนชัยมาเป็นประธานเปิดงานต้องไปติดต่อองคมนตรีเองคิดดูดินะไม่เคยคุยกับองคมนตรีมาก่อนไม่เคยติดต่อกับกระทรวงอะไรทั้งสิ้นไม่รู้ว่ามันมีระเบียบยังไงด้วยหนังสือจดหมายร่างถ้าใครไม่เคยส่งจดหมายให้ราชการใช่ไหมมันยากมากตรงที่ว่ามันต้องเขียน ให้แบบเป๊ะอะเขียนภาษาต้องดีต้องมีเว้นวรรคต้องมีย่อหน้าต้องหน้าต้องเป๊ะอะเอียงนิดหนึ่งก็ไม่ได้เขาก็ตีกลับมันก็เลยต้องแบบเป๊ะขนาดนั้นนะครับแล้วผมก็ต้องนั่งการติดต่อพวกนี้นะคือต้องไปในวันเวลาธรรมดาเพราะว่าเขาไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ถูกไหมราชการถูกไหมมันแปลว่าอะไรอะแปลว่าผมต้องขาดเรียนไปดิผมต้องขาดเรียนไปเพื่อทำไอ้ของพวกเนี้ยนะครับผมขาดเรียนไปประมาณ3 อาทิตย์อะ คิดดูและในขณะนั้นคือการเรียนก็ดำเนินตามปกติอาจารย์ก็ไม่เลื่อนสอบให้ผมแปลว่าผมก็ต้องไปสอบด้วยช่วงเวลานั้นผมแทบไม่ได้นอนเลยนะครับคือนั่งพยายามติดต่อต้องติดต่อกับหน่วยงานราชการต้องบริหารเพื่อนๆที่เป็นคนต่างคณะเพื่อให้เขาช่วยเราทำงานถ้าเกิดว่าเราไปด่าเขาไม่ทำงานงานก็ล่มถูกเปล่าเออมีทั้งปัญหาการเมืองภายในภายนอกติดต่อกับต่างประเทศติดต่อโรงแรมเรื่องรถบัสเรื่องอะไรโอ้โฮ จิปาถะมากมายคือหนักที่สุดในชีวิตแล้วแถมยังต้องอ่านหนังสือสอบอีกอ่านหนังสือสอบไม่พอมีพรีเซนต์งานพรีเซนต์วิจัยอีกโอ้โฮบ้าตายพอดีนะแต่เราก็ไม่ย่อท้อเราก็แบบเฮ้ยถ้าคนอื่นงานอะไรมันหนักขนาดนี้ก็เลิกทำดีกว่าแต่ผมไม่ผมก็ทำไปเรื่อยๆสรุปว่าออกมาดีทุกอย่างเลยงานพรีเซนต์วิจัยอ่าในคณะเราอะเราก็ได้รับคำชมจากอาจารย์ตอนที่เราสอบคะแนนของเราก็ออกมาเกรด A หมดเลยในวิชาที่เราขาดด้วยอาส่วนตอนนั้นเนี่ยที่ประชุมนิสิตนักศึกษาแพทย์ของเอเชียก็เป็นปีที่มีคนมาร่วมงานเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับปีอื่นๆคือปีอื่นๆน่ะ200คนก็เก่งแล้วแต่ปีผมอะ400คนมากกว่าปีอื่น2เท่าเนาะ400คนแล้วก็เด่นดังเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็เลยได้ความได้ความภูมิใจมาอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราก็ทำได้เว้ยใช่ไหมเรียนก็ได้นี่ก็ได้คือมันทำได้ทุกอย่างถ้าเราจัดสรรเวลาดีแล้วเราไม่ยอมแพ้นะท้อได้นะแต่มันต้องลุกให้เร็วแล้วท้อได้อะจับมันกินเข้าไปเลยนะเออท้อแท้เนี่ยมันมาจากจีนเท่านั้นน่ะถ้าท้อถ้าท้อไม่แท้มันอยู่ที่อื่นเสียนะท้อแท้มันมาจากจีนแต่จีนเอามาแล้วกูกินหมดแล้วก็เราก็ลุยต่อไปข้างหน้านั่นเองอืมตอนมาอเมริกาก็เหมือนกันเจออีกเจออะไรมีแต่คนชอบมาสอบถามว่ามาอเมริกาเนี่ยเราต้องสอบ USMLE สอบยังไงใช่ไหม
เขาก็ปรึกษารุ่นพี่เดี๋ยวนี้มีกลุ่มเฟซบุ๊กเพจว่าเราต้องสอบอ่านตรงนี้ทำอย่างนั้นไปฝึกกับอาจารย์คนนี้ไปคุยคนนั้นไปอะไรหลากหลายหมดนี่เว้ยไม่ถามใครทั้งสิ้นลุยเองเลยนะครับคือผมใช้ทุน3ปีตอนจบปี3เนี่ยเพื่อนแต่ละคนก็บอกว่าเอ้ยเราไปสมัคร Resident กันดีกว่านะครับเราไปสมัครชวนไปสมัครศิริราชรามาจุฬาพระมงกุฎนี่ไม่ไปสมัคร เพราะมั่นใจในหัวว่าอยากจะไปต่างประเทศแต่รู้เลยไหมตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้สอบเลยมีคนถามว่าตอนนั้นผมอยู่นิสิตปีไหนที่ผมทำ AMSA นะปี3 42 3 4 5ไอ้ปีที่ยุ่งที่สุดนะคือปี5ที่ผมทำเพราะตอนนั้นผมเรียนไปด้วยแล้วผมต้องไปติดต่อหน่วยงานต่างๆทำให้ผมขาดเรียนไป3อาทิตย์เต็มเลยนะแล้วต้องมาตามเอานะนั้นก็ช่วงนั้นเป็นนิสิตปี5อยู่นะครับ แต่ว่ามาต่อเรื่องของตอนที่มาอเมริกาผมจบ3ปีผมยังไม่ได้อ่านหนังสือแม้แต่กระทั่งตัวเดียวที่จะไปเตรียมสอบเลยนะคืออ่านมานั่นก่อนหน้านั้นอ่านแล้วทิ้งอ่านแล้วทิ้งคือแบบไม่ได้จริงจังกับมันมากไม่ได้สอบด้วยแต่จบมาแล้วอะมันก็ต้องสอบนะเราก็อ่านหนังสือสอบคนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนใช้ทุนทำไมไม่อ่านอ่านปีหนึ่งมันก็สอบได้คะแนนดีแล้วใช่ไหมอ่านมาทั้งปีเลยแล้วก็คนอื่นก็อาจจะอ่านตั้งแต่ตอนเรียนแล้วก็สอบบางคนเนี่ยคำถามบางช่วงเนี่ยมันคล้ายกับที่ต้องสอบNational License Exam นะครับหรือสอบ NL ของประเทศไทยมันจะมีสอบก่อนขึ้นชั้นปี4สอบตอนจบอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็อ่านหนังสือสอบไปอเมริกาพร้อมกับการสอบของประเทศไทยมันจะได้เนื้อหาคล้ายกันไม่ต้องอ่าน2รอบนะนี่ไม่อ่านเลยไปอ่านเอาตอนใช้ทุนจบไปแล้ว3ปีแล้วแถมเราต้องดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะสมัครในช่วงไหนเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องยื่นคะแนนทุกอย่างครบตอนเดือนอ่ากรกรกฎาคมประมาณนั้นนะพอเราจะสอบตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราสอบแล้วคะแนนมันจะยื่นทันเวลาหรือเปล่าถ้ามันยื่นไม่ทันเวลาเนี่ยเราต้องรอไปปีหน้าเลยนะกว่าเราจะได้ยื่นดังนั้นผมแพลนไว้ว่าจะทำยังไงก็ต้องดูตารางดูกับแม่เนี่ยดูกัน2คนเฮ้ยเราต้องสอบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วมันเหลือเวลาให้ผมต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายใน1ปีเท่านั้น1ปีเนี่ยต้องสอบ3อย่างคนอื่นเนี่ยบางทีเขาสอบปีละอย่างไอ้นี่สอบ3อย่างใน1ปีอา สเต็ปแรกซึ่งเป็นสเต็ปที่เราเรียนพวก Basic Science พวกวิทยาศาสตร์ที่ส่วนใหญ่คนที่เขาจบมาแล้วเขาลืมไปหมดแล้วนะครับสมัยนั้นเนี่ยมันยังนับเป็นคะแนนดิบมันยังไม่เป็นสมัยนี้สมัยนี้จะเป็นแบบ pass fail คือผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งคนก็ดูอะไรกันไม่ได้ว่าตกลงเก่งหรือไม่เก่งนะสมัยนั้นยังเป็นคะแนนดิบกับเป็น percentile อยู่นะเปอร์เซ็น i l e ก็จะมีแบบ99ได้สูงที่สุดนะแต่ถ้าเรามาดูคะแนนดิบเนี่ยมันก็จะมี95นี่คือ245ขึ้นไปจนถึงเท่าไรอะไรเงี้ยนะเขาก็ดูกันที่ตรงนั้นแล้วคุณรู้อะไรไหมว่า USMILE สำหรับผมตอนนั้นเนี่ยมันสอบได้แค่ครั้งเดียวถ้าคุณสอบครั้งเดียวแล้วคุณผ่านนะไม่ว่าคุณจะได้คะแนนเท่าไรนั่นจะเป็นคะแนนที่ติดตัวคุณไปตลอดชีวิตสมมุติคุณสอบได้200ของ200คะแนนนี่ถือว่ากลางๆหรือว่าต่ำด้วยคุณได้200คะแนนมันต่ำอะแต่คุณผ่านแล้วคุณไปสอบครั้งที่2คุณได้250เวลายื่นคะแนนเนี่ยมันจะเอาคะแนน200ของคุณมันจะไม่เอา250นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะตกคุณก็ตกไปเสียแล้วไปสอบใหม่อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณผ่านคุณต้องผ่านด้วยคะแนนที่สูงมากไม่ฉะนั้นเนี่ยคะแนนคุณไม่ดีคุณไปยื่นที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจเนื่องจากว่าอเมริกาต้องบอกว่าเขาไม่รู้จักประเทศไทยนะ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าจุฬาเรียนแค่นี้คือเก่ง คุณเป็นเด็กจุฬาเด็กรามาเด็กศิริราชเด็กอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยได้รู้จักตัวตนของคุณที่แท้จริงเขาไม่ได้มั่นใจในระบบของคุณขนาดนั้นดังนั้นเขาจะมั่นใจได้ไงก็คือ1คุณต้องเก่งคุณต้องมีงานอะไรสักอย่างที่มาสนับสนุนแล้วตอนนั้นผมก็ไปสัมภาษณ์นี่ไปสอบนี่แหละแล้วปรากฏว่าผมอ่านหนังสืออย่างที่ผมบอกว่าที่ผมใส่แว่นเนี่ยเพราะว่าอ่านหนังสือสอบ USMLE USMILE นี่แหละนะอ่านแบบวันเป็น10ชั่วโมงเลยอ่านด้วยออกกำลังกายด้วยอ่านวนไปวนมาสเต็ป1ผมใช้เวลา6เดือนนะครับสเต็ป2พาร์ตที่มันเป็นความรู้เนี่ยใช้เวลา3เดือนแล้วก็สเต็ป2ที่ไปตรวจคนไข้จำลองเนี่ยใช้เวลา1เดือนก็คือไม่ถึงปีนี่ผมอ่านเนี่ย6 3 1สอบเลยนะครับ แล้วจริงๆมีสเต็ป3อีกซึ่งสเต็ป3เนี่ยผมใช้เวลาอ่าน1เดือนเพราะว่ามันคล้ายสเต็ป2นะผมก็สอบมันหมดทุกอย่างนั่นแหละออกมาพอดีเป๊ะเวลาเออแล้วก็ไม่เสียความตั้งใจด้วยตอนแรกจะท้อแล้วว่าโอ้โฮมันทำไมเยอะขนาดนี้
ถ้าเราอ่านแล้วเราพลาดล่ะเราพลาดแล้วเราสอบมันผ่านแต่คะแนนไม่ดีนี่ซวยเลยนะเนี่ยก็ไปไม่ได้อยู่ดีแล้วเพื่อนเราก็ไปกันหมดเราก็ไม่ได้ปรึกษาใครด้วยแล้วก็ไปช้าแล้วด้วยอย่างเงี้ยนะก็มีแรงกดดันอย่างหลายๆทางแต่เราก็ไม่สนใจก็แบบก็จะไปแล้วไงสรุปว่าก็ตอนสอบมาเนี่ยคะแนนเราก็ดีคือ2อันน่ะทั้งสเต็ป1สเต็ป2ผมได้99%ทายแต่คะแนนแบบแทบจะสูงสุดในบรรดาที่มีทั้งหมดไรเงี้ยอย่างสเต็ป1ตอนนั้นผมได้200 270นิดๆมันคือคะแนนสูงสุดเท่าที่เคยเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ275หรือ280 maximum ตรงนั้นที่คนเขาเคยทำได้นะในประวัติศาสตร์เราได้แถบๆนั้นสเต็ป2เราก็ประมาณเดียวกันคะแนนประมาณนั้นสเต็ป3ก็เหมือนกันก็ได้คะแนนประมาณนั้นเหมือนกันจากการที่เราพยายามอ่านมาเต็มที่โดยที่เราไม่ได้ติวอะไรที่ไหนพิเศษก็ไม่เรียนอ่านเอาเองหมดทุกอย่างเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่แบบบอกเลยว่ามันมีปัญหามาตามช่วงต่างๆนะมันมีความท้อนะแต่มันทำได้ว่ะ อืมทำได้แล้วก็มาแล้วก็มาจนได้เนี่ยแต่ว่าเล่าไปเล่ามาเดี๋ยวหาว่าเนี่ยเราโม้เรื่องตัวเองไว้เสียเยอะนะคนอื่นไม่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์เหมือนเราเขาจะไปรู้ได้ไงว่าผมสอบได้คะแนนอย่างนั้นจริงๆเขาจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเรามีความหนักใจมีความท้อแท้ขนาดนั้นจริงๆคือคุณไม่มีทางรับรู้ได้นะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่ผมจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองแต่ว่าที่เล่าให้ฟังก็คือเล่าเล่นๆนะเผื่อว่ามันจะมีแรงบันดาลใจอะไรให้คนอื่นเขาพยายามบ้างเนาะอืมนี่แหละเราก็เราก็มาลองดูเรามาลองดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรที่เป็นปัญหาผมจะลองอ่านไปทีละอัน2อันดูบ้างว่าใครเห็นว่าเป็นยังไงนะครับอืมบอกแล้ววันนี้เราจะไม่ตอบคำถามอะไรเท่าไรนะยกเว้นในคำถามนั้นน่าสนใจหรือถ้ามันเป็นทางยูทูบแล้วมีคนสนับสนุนมาแท็กคำถามมากับที่สนับสนุนผมอาจจะตอบให้นะครับถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับคลิปตัวนี้นะครับเพราะว่าคลิปวันนี้เราพูดถึงอ่ากรณีของเมมเบอร์เท่านั้นนะครับคุณจุฑารัตน์บอกว่าถ้าหมดกำลังใจสิ่งแรกที่ทำคือกินของอร่อยนอนหลับก่อนเดี๋ยวตื่นมาสู้ใหม่อันเนี้ยดีมันเหมือนเป็นการกด reset สมองเหมือนคอมพิวเตอร์มัน hang อยู่อะแล้วมัน hang แล้วมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วมันตันแล้วถ้าฝืนทำต่อไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาถ้าทำออกมามันก็อาจจะผิดพลาดด้วยซ้ำไปปิดกด reset ถอดปลั๊กแล้วเสียบเข้าไปใหม่มันอาจจะได้ผลดีกว่านะครับนั่นก็เห็นด้วยนะครับอืม ความเหนือแบบกับแรงทางใจถ้าพลุ่งพล่านจนกลับสู่ปกติไม่ได้จิตแพทย์ช่วยเราได้นะใช่ครับเห็นด้วยเอ่อส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าให้เวลากับตัวเองอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งผมว่าดีนะมีปัญหาท้อได้ร้องไห้ได้แต่เราก็ต้องกลับมาตกผลึกความคิดแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละชั้นอืมชื่นชมตัวเองว่าเวลาที่มีปัญหาผ่านพ้นไปได้ควรจะดีใจกับตัวเองด้วยอันนี้ผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะเวลาที่เราผ่านอะไรที่ยากลำบากไปได้เนี่ยเราต้องให้กำลังใจกับตัวเองว่าเฮ้ยทำได้แล้วว่ะมันทำได้อืมมันทำได้นี่นะครับ มันทำให้เราเติบโตขึ้นกับอีกขั้นหนึ่งถ้าเราพยายามมากๆเนี่ยจะเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งถ้าใครทำอะไรมาแล้วมันไม่รู้สึกลำบากเลยเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเราจะโตขึ้นเท่าไรนะแต่บางคนมันก็มีเหมือนกันคือเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นคนที่แบบอัจฉริยะมันเป็นเด็กโอลิมปิกนะเรารู้แหละว่ามันพยายามหนักมาก่อนหน้านั้นแต่คือตัวมันเองเก่งด้วยอะพยายามหนักด้วยมันก็เลยยิ่งเก่งซูเปอร์เก่งไปใหญ่นะครับต่อให้มันไม่พยายามมันก็เก่งอยู่แล้วอะนะเราก็เจอคนแบบนี้มาเหมือนกันบางทีแบบ เฮ้ยทำไมบางอย่างมันเรียนแป๊บเดียวมันเข้าใจทุกอย่างไปหมดเลยวะเนี่ยนะอันนั้นเราก็อิจฉาเขาเหมือนกันนะคือแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มันแต่ละคนถูกสร้างมาไม่เหมือนกันนะครับไปหาหมอทีไรนับเวลารอได้มากกว่าเวลาตรวจรักษาใช่นะคนไข้นะหมอเขาเคสเยอะนะต้องรอนานคุณฟ้องบอกเครียดเรื่องงานมากไปหาที่นั่งสงบเห็นน้องคนหนึ่งเดินมาแสดงว่าน้องเขาขาพิการมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมีความสุขทำให้เราสบายใจขึ้นมากเห็นน้องมีความสุขอันนี้ผมว่านั่นแหละชีวิตของเราเนี่ยมันหาความสุขได้ทุกเมื่อขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองโลกยังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยเวลาที่เราเครียดมากๆคุณลองคิดดูง่ายๆก็ได้ว่าคุณเนี่ยเปรียบเทียบกับจักรวาลคุณเป็นแค่จุดๆหนึ่งในจักรวาลเท่านั้นนะ ดูเหมือนตัวเราเป็นตัวเล็กจิ๋วโลกของเราว่าใบใหญ่แล้วเมื่อเทียบกับระบบสุริยะจักรวาลมันก็เหลือเล็กไปทีเดียวเลยนะครับดวงอาทิตย์เราว่าดวงใหญ่แล้วถ้าไปเทียบกับดวงอาทิตย์
ที่มันใหญ่กว่านั้นมันใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเป็นล้านเท่าอะดวงอาทิตย์ว่าใหญ่เป็นล้านเท่าเจอ Black Hole ที่ใหญ่กว่านั้นเป็นพันล้านเท่าพันล้านเท่าเท่ากับจักรวาลคือสรุปแล้วเนี่ยคนมันเหลือแบบเมื่อเทียบกับจักรวาลคือไม่ใช่ฝุ่นด้วยซ้ำไปมันเล็กยิ่งกว่านั้นอีกนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยตัวเรากับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ตัวเราดูเหมือนไม่มีคุณค่าไม่มีค่าใดๆมันเล็กจิ๋วไม่มีความสำคัญแม้แต่น้อยกับจักรวาลใบนี้เลยแล้วคุณจะเครียดไปทำไม เครียดไปมันไม่ได้ส่งเสริมอะไรให้เกิดอะไรขึ้นแล้วบางทีมันมีอะไรที่นอกเหนือจากตัวเราสถานการณ์ของเรานะครับเรามองไปรอบนอกเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยนี่นะครับมีอะไรมากกว่านั้นนะดังนั้นผมเลยบางทีเนี่ยเด็กๆเราชอบไปนั่งดูดาวมองไปบนท้องฟ้าแล้วก็มองไปที่มืดๆดูดาวว่าอืมจินตนาการถ้าเราออกไปในอวกาศเนี่ยเราเห็นดวงดาวมากมายหลายล้านๆดวงใช่ไหม แล้วเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเราเป็นจุดเล็กๆส่วนประกอบของจักรวาลเท่านั้นเองเราตายไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลถูกเปล่าความเครียดพวกนี้มันมาลายหายไปเฉยๆแล้วนะว่ะเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นเนาะเนี่ยลองคิดอย่างงี้ดูก็ได้นะครับความสุขสามารถส่งผ่านจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งได้เป็นความสวยงามของโลกใบนี้จริงๆนั่นแหละครับผมถึงพยายามจะเป็นก้อนพลังงานบวกให้พวกคุณนี่แหละ คือนอกเหนือจากผมจะเป็นพญามารแล้วเนี่ยนะคือผมจะเป็นพญามารผมจะเป็น Devil ยังไงแต่ผมก็อยากจะเป็นพลังงานบวกให้สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาชีวิตหรือคนที่มันท้อแท้หรือคนที่มันรู้สึกไม่มีกำลังใจอะไรก็ได้สักอย่างเนี่ยนะครับคือถ้าเราเนี่ยสามารถมีความสุขได้ตลอดเวลายิ้มแย้มได้ตลอดเวลานอกเหนือจากตัวเราเองมันจะมีความสุขแล้วเนี่ยมันยังทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขใช่ไหมแล้วความสุขเนี่ยมันไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะมันส่งกันไปส่งกันมาได้นะเช่นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งมองในแง่ลบ เดี๋ยวไอ้คนข้างๆคุณมันก็จะแบบอารมณ์เสียมองแง่ลบแล้วก็ส่งไปส่งมาสรุปว่าคุณไม่มีความสุขเลยชาติเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในดงคนคิดลบใช่ไหมแล้วคุณเป็นคนคิดบวกแบบมหาศาลคุณมีพลังงานบวกที่แบบยิ่งใหญ่มากแผ่กระจายออกไปเผลอๆเนี่ยคนที่มีพลังงานลบรอบข้างคุณมันโดน convert โดนเปลี่ยนแปลงกลายเป็นพลังงานบวกแล้วสุดท้ายสังคมคุณมันก็ดูดีขึ้นนะเฉยเลยนะฮะงั้นบางคนจะบอกว่าเนี่ยโอ้อยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่องไม่ดีนะปัญหาส่วนหนึ่งอาจจะอยู่ที่คุณก็ได้เนาะ ขอบคุณคุณละเมียดนะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาตรงนั้นเลยได้นะฮะอันนี้โรซี่เขาอยากจะออกนอกห้องเดี๋ยวเราให้เขาออกก่อนเนาะอืมนี่แหละเราต้องเป็นก้อนพลังงานบวกให้มากที่สุดนะฮะมันจะได้ส่งเสริมทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามันดีคือผมคิดอย่างนี้ถ้าเรามีเป็นคนที่มีความคิดที่มันดีใช่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขคนทุกคนมันก็อยากมาอยู่ใกล้เรานั่นแหละเหมือนกับคุณนั่นแหละใช่ไหมคุณเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่วันๆเอาแต่คิดลบขี้บ่นน่ารำคาญคุณจะอยากอยู่กับเขาเปล่าล่ะในขณะที่เพื่อนอีกคนหนึ่ง เฮ้ยมันอยู่ด้วยมันเฮฮาสนุกสนานคุณก็อยากไปอยู่กับเขาอยากจะไปคุยกับเขานั่นแหละมันก็เป็นกฎแรงดึงดูดชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับคือเราก็อยากจะไปอยู่ใกล้สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีเราไม่ได้อยากจะไปอยู่ในสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีต่อใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมหันมามองตัวเองว่าเรากำลังเป็นคนแบบไหนอยู่เฮ้ยถ้าเราเป็นคนแบบเนี่ยมันแต่บ่นทั้งนั้นน่ะคิดลบอะไรก็ไม่ดีพูดอะไรก็ติเข้าไปหมดนะครับติแล้วแถม เดี๋ยวนี้มีการเลี่ยงบาลีการใช้คำศัพท์ว่าติเพื่อก่อผมขอพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆกับพูดแบบมีมารยาทมันต่างกันครับนะตรงๆมีมารยาทกับไร้มารยาทมันต่างกันหมดเลยนะการพูดตรงผมเป็นคนตรงๆผมเป็นคนห้วนๆนะครับมันเป็นการล้อเล่นโอ้เราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราหยอกเล่นเราพูดตรงๆระวังคำพูดของตัวเองด้วยบางทีอะคำพูดตรงของคุณน่ะ คนอื่นเขาไม่ได้คิดว่าคุณพูดตรงนะเขาคิดว่าคุณเป็นกำลังเสียมารยาทและหยาบคายแล้วกำลังเป็นคนคิดลบอยู่เขาก็ไม่อยากจะคุยกับคุณดังนั้นคนไหนก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเราไปที่ไหนก็เจอแต่สิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นสังคมเราอยู่ไม่เห็นดีเลยเปลี่ยนงานมากี่งานนะมันก็จะเจอปัญหาเดิมๆนะทำไมหัวหน้างานเขาลำเอียงจังทำไมคนนี้เขาดูเก่งจังแล้วทำไมหัวหน้าเขาถึงแบบยกยอคนนี้ทั้งๆที่เขาไม่เก่งเราทำงานมากกว่าทำไมเราถึงโดนด่าทำไมชีวิตนี้ทำไมเจอแต่เรื่องทั้งนั้นเลย เวลาคุณเจอแต่ปัญหาเนี่ยจริงๆถ้าเจอแต่ปัญหาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะปัญหาอยู่ที่คุณครับไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่คนรอบข้าง
ให้คุณเปลี่ยนตัวเองเสียก่อนแล้วข้างนอกมันจะดีของมันเองคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้จำไว้เลยนะฮะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและการกระทำของตัวเองได้โอ๊ยการเปลี่ยนความคิดตัวเองมันยากเปลี่ยนไม่ได้หรอกคุณเป็นอย่างงี้มาตั้งชาติหนึ่งถ้าเปลี่ยนความคิดคุณมันยากใช่เปล่าเปลี่ยนความคิดของคนอื่นยากกว่าว่ะยากกว่าเยอะเลยดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เพราะหาว่ามันยากชาติหน้าคุณก็เปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ครับก็แปลว่าชาติเนี้ยคุณจะต้องเจอแต่ปัญหาไปตลอดชีวิตสรุปแล้วคือแก้อะไรไม่ได้คุณต้องแก้ที่ตัวเองก่อนนั่นแหละใช่ไหม เออวันนี้กินกาแฟใช่ไหมใช่ครับกาแฟฟรีด้วยไปหยิบมาจากข้างล่างเนี่ยตั้งสติหาต้นเหตุของปัญหาแล้ววางแผนแก้ไขบางทีเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราลองเขียนมันลงมาผมคิดว่าการเขียนมันลงมาการพิมพ์มันออกมาเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจและมองเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะบางคนคิดในหัวแล้วคิดไม่ตกวนอยู่นั่นน่ะเครียดอยู่นั่นแหละแต่พิมพ์ออกมาแล้วว่ะตรงนี้มันเป็นปัญหาเราทั้งหมดมันคือตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมการเขียนเนี่ยมันทำให้คุณเรียบเรียงความคิดออกมาเพื่อที่จะเขียน แต่การคิดอยู่ในหัวมันไม่ต้องเรียงอะไรมันคิดเรื่องนี้โผล่มาก่อนก็คิดเรื่องนี้เรื่องนั้นโผล่มาแทรกก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันกลับมาใหม่ก็คิดเรื่องนี้วนไปวนมาสรุปมันงงนะแต่ถ้าเขียนออกมามันเหมือนกับการที่คุณเอาเชือกที่มันขยุกขยุยกันอะมาคลี่ให้มันเป็นเส้นเดียวๆไม่มีปมแล้วมาเขียนให้ชัดๆนะจะได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงเนาะอืมพ่อเป็นครูสอนโรงเรียนแสงทองวิทยาที่หาดใหญ่เครือไซเลเซียนเครือเดียวกับเซนต์โดมินิกอ๋อใช่ เครือแสงทองสมัยที่ผมเด็กๆนะตอนไปเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยเจอกันประจำเลยนะเจอกันประจำแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไรนะครับผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องของ catcall การแต่งกายมาคุยกันได้ตลอดมาคุยรูปลักษณ์ใช่นะใช่ความยากลำบากในชีวิตไม่ใช่คนเราจะผ่านได้ทุกอย่างที่ไม่มีทางผ่านได้มันมีเหมือนกันใช่คิดหมายว่าจะอยู่กับมันแบบไหนอืมบางอย่างผ่านไม่ได้แต่เราสามารถอยู่กับมันได้เนาะใช่เราก็ต้องคิดแบบนี้ คุณพีชบอกว่าจำได้วันปีใหม่เลยไปเที่ยวกับเพื่อนที่ไต้หวันแม่ไปเที่ยวเวียดนามกับน้องแล้วเกิดภาวะสมองบวมจนต้องผ่าตัดด่วนที่เวียดนามกลับไทยไม่ได้โชคดีที่มีไกด์เวียดนามนี่ก็เนาะเป็นปัญหามาช่วยเหลือช่วยคุยหาโรงพยาบาลให้แถมประกันเดินทางไม่ครอบคลุมอีกต่างหากทุกอย่างต้องใช้สติโทรปรึกษาญาติตอนดึกแล้วรับการผ่าตัดเร็วที่สุดตอนนั้นกลับมาทำงานที่บ้านงานส่วนตัวให้ทันพอเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก็ใช้เวลา1สัปดาห์ไปจองตั๋วเครื่องบินให้น้องกลับไทยทำเอกสาร สุดท้ายทุกอย่างกลับมาได้ปกติบางอย่างทุกอย่างเนี่ยมันจะดำเนินการไปด้วยตัวของมันเองแล้วก็ outcome หรือผลสำฤทธิ์ของมันเนี่ยออกมาดีเสมอต่อให้คุณพยายามให้ตายคุณคิดว่ามันยากมันอะไรมันออกมาดีเสมอมันง่ายเสมอนะครับบางอย่างเครียดมากคุณคิดอะไรไม่ออกก็ให้เวลาดันเหมือนดันคุณไปข้างหน้าคุณคิดไม่ออกใช่ไหมเวลามันจะคิดคุณเองมันจะดันคุณไปข้างหน้าสุดท้ายผลมันจะออกมาดีเองหลายครั้งมันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละนะขอให้คุณพยายามเต็มที่ในฐานะที่คุณเกิดมาแล้วกันนะครับ คุณหมายบอกว่าตอนเรียนเอกที่ญี่ปุ่นมีอาจารย์คนไทยท่านหนึ่งสังกัดมหาลัยไทยเป็นรองศาสตราจารย์ก็เคยเจอครั้งแรกที่ญี่ปุ่นพูดว่าเรียนที่นี่เรียนยังไงก็จบเรียนง่ายคนที่มือไม่ดีก็จบใหม่ตอบไปแค่ขาดๆแต่ในใจจะร้องแล้วนะเออไม่น่าเชื่อนะมีอาจารย์คนไทยเป็นแบบนี้อยู่เนาะผมมองว่าการที่แบบคนถ้าพูดแบบเฮ้ยเรียนยังไงก็จบอย่างเงี้ยผมมองว่าเขาคงเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบนะครับถ้าผมเจอเขาผมด่านะ ผมด่าเลยแหละคนอย่างเงี้ยไม่สามารถเป็นต่อให้เขาเป็นศาสตราจารย์เป็นรางวัลโนเบลขนาดไหนถ้ามาพูดแบบเนี้ยตายแน่นอนนะอืมเพราะผมรู้สึกว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่สมควรจะได้ตำแหน่งเป็นอาจารย์เนื่องจากว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มีปัญหาแน่นอนนะครับได้ขาดกำลังใจนะครับนี่ยินดีต้อนรับคุณ KKKPI เข้าสู่เมมเบอร์นะครับเราจะให้แสงพยามารแก่ท่านนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่างๆนะเราเอาไปก่อนนะครับนี่ แต่ดีแล้วครับ
เพราะว่ามันทำให้เราสามารถถูกผลักดันมาแล้วก็แสดงให้เขาเห็นได้ว่าที่จบมาได้เนี่ยไม่ได้จบอย่างธรรมดาแต่จบอย่างมีคุณภาพแล้วตอนนี้สามารถมาทำงานในมหาวิทยาลัยที่แม้แต่อาจารย์อยากจะคิดถึงอยากจะมาทำงานเขาก็มาไม่ได้นะ คุณเพียวว่าได้กำลังใจจากคนรอบข้างด้วยใช่ครับถ้าเราเป็นคนที่ทำตัวแล้วคนเขาอยากจะช่วยเหลืออยากจะเข้าใกล้อยากจะปรึกษานะครับเวลาที่เรามีความลำบากยากแค้นเนี่ยคนพวกนี้ก็จะช่วยเหลือเราเหมือนกันนั่นแหละครับนะบางคนก็อย่างที่ทุกคนรู้นะมาเพื่อหาประโยชน์เรามีประโยชน์เขาก็จะอยู่กับเราเราหมดประโยชน์เขาก็จะไม่สนใจเรานะครับอืม สุดท้ายเวลาผ่านไป4ปีเขาถึงเพิ่งทราบว่าหมายสอบเข้าที่1น่ะนี่ใช่ไหมเรียนเก็บเอหมดเลยแบบเต็ม100ถ้าเจอกันอาจารย์เขาเรียกว่าอาจารย์เช่นกันนี่แหละก็ต้องเป็นอย่างงี้นะครับเราต้องจัดการกับเขาความเก่งมาจากความอดทนเท่านั้นเองนะครับใช่ครับอดทนน่ะต้องอดทนให้ถูกต้องนะครับไม่ใช่ถึกทนเราอดทนแล้วต้องมุ่งไปทางที่ถูกต้องเราทนได้นะแต่ต้องทนแล้วมีการพัฒนาตัวเองนะครับ ถ้าเราอยู่กับที่มันก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองมันก็จะมันไม่ดีถูกไหมครับท้อแต่ลุกให้ไหวโอ้ทุกคนมันต้องมีปัญหานะปัญหาของผมเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นปัญหาเล็กๆของคนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่มันสำคัญสำหรับผมนี่แหละถูกไหม โดนสัมภาษณ์งานคุณปุ๊กนะครับบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเงินงานหายหมดต้องนับหนึ่งใหม่โดนคนยืมเงินไม่คืนเริ่มได้แค่งานเล็กๆนะภาระก็เต็มสุขภาพก็แย่มากแก้โดยทำใจไม่ให้เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นค่อยๆทำไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับคือพวกนี้เนี่ยบางทีเรามีปัญหาด้านหนึ่งเราต้องป้องกันอย่าให้มีปัญหาด้านที่2เช่นคุณมีปัญหาทางด้านการงานการเงินใช่เปล่าคุณต้องอย่าให้มันมีปัญหาด้านสุขภาพ นี่แหละผมถึงทำให้มันครบทุกทางออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดต่างๆมันเหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับถ้าคุณร่างกายแข็งแรงต่อให้คุณมีปัญหาทางด้านการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่คุณยังสามารถลุยมันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณป่วยติดเตียงอะหางานไม่ได้เงินก็ไม่มีเครียดก็เครียดร่างกายก็ไม่พร้อมมันจะทำอะไรได้ถูกเปล่าดังนั้นพวกเนี้ยผมจะแนะนำว่าเฮ้ยออกกำลังกายให้มันแข็งแรงไว้เถอะสักวันหนึ่งมันจะมีผลดีต่อคุณเองนั่นแหละนะครับ แล้วมันก็ช่วยได้นะครับในหลายๆอย่างนะครับแล้วเรื่องของภาระการงานบางทีถ้าเราสมัครงานอย่างงี้แปลว่าเราต้องขึ้นอยู่กับงานที่เราสมัครเสมอเหรอใช่ไหมครับถ้างานที่เราสมัครแล้วมันหายไปแล้วอะนะเราอาจจะต้องหารายได้ทางอื่นบางคนก็บอกเล่นหุ้นนะครับลง Mutual Fund กองทุนสำรองต่างๆหรือ Crypto บางคนก็แบบว่าทำยูทูบเหมือนผมทำยูทูบเหมือนทำบริษัทตัวเองมีบริษัทตัวเอง หรือทำของขายทางไอจีนะครับผมเห็นมีเพื่อนผมบางคนก็ทำของขายทางไอจีบางคนก็ของมือสองนะครับหัดทำโฆษณาหัดอะไรที่ทั้งที่ไม่ได้หัดมาก่อนนี่มันก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงพวกนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับมันเลยทำให้เราสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้อย่างผมเนี่ยอะออกจากมหาวิทยาลัยมาอย่างตอนแรกมีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่อยู่ต่อจนกระทั่งเราได้งานใหม่แล้วค่อยออกเพราะคนอื่นเขาก็ทำอย่างนั้นกันทั้งนั้นถูกเปล่าเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะเปลี่ยนงานน่ะ อดทนให้เต็มที่ก่อนแล้วหางานใหม่ถ้าได้งานใหม่แล้วคุณค่อยกระโดดไปแต่ผมเนี่ยกระโดดตั้งแต่ก่อนที่จะหางานใหม่เลยครับกระโดดก่อนเลยนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ของเราแล้วตั้งแต่แรกในเมื่อมันไม่ตอบโจทย์คำถามถัดมาถ้าเราออกแล้วจะเป็นยังไงเรามีทางรอดไหมเราจะอยู่รอดหรือเปล่าเงินเรามีหรือเปล่าถ้าคำตอบของผมคือมีทางรอดเงินหาได้แล้วเราทำโน่นทำนี่ได้ก็ไปเลยสิอยู่ทำไมจริงไหมครับ เราก็ออกมาเลยนะโดยที่เรายังยังแบบไม่มีงานผมก็ทำอย่างอื่นได้ก็มีรายได้เป็นของตัวเองชีวิตก็ไม่ได้ดูเป็นปัญหาในช่วงที่มันมีปัญหาผมก็มีวิธีของผมเหมือนกันนะมีอะไรเวลาที่เรามีปัญหาคิดเยอะเนี่ยเราต้องมี routine มีกิจวัตรประจำวันให้มันสม่ำเสมอให้ชีวิตเรามันยุ่งเข้าไว้คุณอย่าได้ให้มันว่างทีเดียวเมื่อว่างมันจะคิดมากนะครับยุ่งคืออะไรตอนเช้าผมตื่นมาผมทำไลฟ์หลังจากนั้นผมคิดคลิปหลังจากนั้นผมก็พัฒนาตัวเองโดยการอ่านหนังสืออะไรสักอย่างแล้วผมยังมีในทางการแพทย์เนี่ยมันมีแบบสอบถามออนไลน์นะอันนี้คนไทยอาจจะไม่มีแต่อเมริกามีอันนี้ชอบมากเลยมันเป็นเขาเรียกว่า Side Hustle ของผมนะครับ Side Hustle ก็คือไม่ใช่รายได้หลักแต่ว่ามันจะต้องอาศัยความพยายามในการหารายได้ตรงนั้นมา มันเป็นการ
ตอบแบบสอบถามทางการแพทย์เช่นเขาจะส่งเรื่องของโรคปอดมาว่าเฮ้ยถ้ามีกรณีแบบนี้เราจะทำยังไงมียาตัวนี้ออกมาจะดีไหมหรือหมอเห็นว่ามีความเห็นยังไงบ้างและทำแบบสอบถามพวกเนี้ยได้ตังค์สมัยก่อนตอนผมเรียนผมก็หาตังค์จากพวกเนี้ยแหละเก็บเล็กผสมน้อยนะครับทำแบบสอบถามอันหนึ่งบางทีก็ได้เยอะนะบางทีก็ได้แบบเท่าไรหลายเป็น2-3,000บาทก็มีนะต่ออันเนี่ยผมทำมาทั้งหมดรวบรวมแล้วน่าจะเป็นหลายหมื่นบาทแล้วเนี่ยนะทำเล่นๆเนี่ยมีเวลาว่างก็ทำนะถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ทำก็ทำอย่างเงี้ยในแต่ละวันไปเรื่อยๆออกกำลังกายด้วยพัฒนาร่างกายตัวเองก็คือทำไปเรื่อยๆไม่มีเวลาว่างพอไม่มีเวลาว่างมันก็จะทำให้เราไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านนี่นะแต่ไม่ใช่ว่ายุ่งตลอดเวลานะคุณต้องหาเวลาว่างให้ตัวเองคิดอะไรที่ไม่ใช่งานไม่ใช่เรื่องอะไรบ้างเพราะว่าคุณต้องการพัฒนาตัวเองผมอยากจะให้คุณลองแบ่งเวลาอาทิตย์ละสักครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือ10นาทีก็ได้อาทิตย์ละ10นาทีหรือวันละ10นาทีถ้าคุณทำได้นะไอ้10นาทีเนี้ยขอให้คุณหยุดคิดเรื่องทุกอย่างแต่คิดว่าต่อไปคุณจะทำอะไร คิดว่าต่อไปคุณอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นอาถ้าบางคนมีความคิดเช่นอยากจะหาตังค์ให้มันมากขึ้น คุณใช้10นาทีเนี้ยในแต่ละวันในการคิดว่าจะหาตังค์ยังไงให้ดีขึ้นแค่นั้นก็พอแต่ทำให้มันสม่ำเสมอนะครับไปกำหนดเวลาเอาเองแล้วกันวันละ10นาทีหรือคุณจะเอาอาทิตย์ละ1ชั่วโมงหรือคุณจะเอาเดือนละครั้งอันนี้แล้วแต่ขอให้มันมีสักวันหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องเงินก็ได้หรือเรื่องความสามารถหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำเนาะ อ่านความยากลำบากของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูท่านหนึ่งแล้วรู้สึกว่าหนักใจแทนเลยครับเป็นแต่ละโรคเบาหวานความดันไขมันไม่เป็นโรคที่เป็นระดับ VIP ทั้งนั้นบางรายมีอาการ Case Report รายเดียวในโลกใช่มันก็มีอย่างนั้นแหละเชื่อเรื่องที่เล่าเพราะผมเป็นคนพูดตรงและจริงเสมอไม่แน่ใจนะผมอาจจะหลอกคุณก็ได้นะคุณจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมทุกคนพยายามพาตัวเองมาอยู่ในจุดประสบความสำเร็จแบบนี้ภูมิใจอย่างแท้จริงมันเจ๋งเท่นะครับถ้าเราทำได้มันจะเท่ดีนะครับ ขอบคุณคุณณัชริยานะครับที่สนับสนุนมานะครับอย่างที่บอกวันนี้เราคุยเฉพาะเมมเบอร์นะครับถ้าใครที่ไม่ใช่เมมเบอร์สนับสนุนมาแล้วก็เขียนคำถามจากตรงนั้นก็ได้ครับจะสามารถตอบได้เนาะถ้าไม่สบายใจไปเดินห้างทานอาหารที่ต้องการได้เลยครับดีเลยปัญหาก็เหมือนเม็ดทรายมีมากมายแต่ก็เล็กนิดเดียวเราต้องฝึกให้ตัวเองยังเป็นก้อนหินที่ไม่ว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมพายุจะติดถล่มเราก็เป็นก้อนหินไม่สะทกสะท้านอืม ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะมองว่าแทนที่ผมจะเป็นแค่พวกก้อนหินธรรมดาเนี่ยผมจะเป็นก้อนหินที่มันสุดยอดกว่านั้นผมจะเป็นภูเขานิวตรอนมันคืออะไรไม่รู้จักล่ะสิคุณรู้จักดาวนิวตรอนไหมครับดาวนิวตรอนเนี่ยมันเกิดจากการที่ดวงดาวปกติเนี่ยมันมันหมดพลังงานแล้วมันยุบตัวลงแต่ว่ามันยังไม่มีความขนาดของมันแล้วก็มวลของมันยังไม่ได้สูงจนเพียงพอที่จะเกิดแบล็กโฮลได้นะครับซึ่งผมจำไม่ได้แล้วมันจะมีค่าที่มันต้องมากกว่าน้ำหนักดวงอาทิตย์สักเท่าไร1.7เท่าหรืออะไรเนี่ยที่จะกลายเป็นแบล็กโฮลได้แต่อันเนี่ยไม่มันจะมีการยุบตัวลงพอยุบตัวลงจากแรงโน้มถ่วงที่มันดันเนื่องจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่อยู่ในชั้นแกนกลางของดวงดาวมันหมดไปแล้วมันก็ไม่มีแรงดันออกนะแล้วไม่มีแรงดันออกทีนี้ก็ยุบตัวยุบเข้ามาเรื่อยๆตอนแรกมันก็พวกโมเลกุลต่างๆก็หลอมรวมกันไฮโดรเจนกลายเป็นฮีเลียมรวมไปรวมมากลายเป็นธาตุเหล็กซึ่งเป็นธาตุที่หนักมากๆนะครับหนักกว่านั้นก็คือมันรวมกันหมดเลยครับโปรตอนอิเล็กตรอนอัดรวมกันอยู่ในที่แคบๆมันก็กลายไปเป็นนิวตรอนทั้งหมดทั้งดวงดาวเนี่ยกลายไปเป็นนิวตรอนก้อนหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะหนักมากหนักแค่ไหน1ช้อนของมวลนิวตรอนเนี่ยของดาวนิวตรอนหนักเท่ากับภูเขาหิมาลัยลูกหนึ่งเออ ขนาดนั้นแล้วคุณคิดดูถ้าคุณเป็นภูเขานิวตรอนคุณจะเก่งขนาดไหนมันจะแข็งแกร่งมากกว่าไอ้เม็ดทรายของคุณแข็งแกร่งกว่าก้อนหินที่คุณมีอยู่กี่ล้านเท่าก็ไม่รู้นะครับตอนจะคิดว่าตัวเองเป็นขนาดนั้นเราต้องเอาให้สุดยอดนะครับบุ้งน้อยเดินไปแล้วนะครับเกมช่วยเยียวยาตอนเหนื่อยล้าส่วนธรรมะช่วยเราในเวลาที่มืดมนที่สุดก็ได้นะครับผมว่ามืดมนที่สุดคุณเปิดไฟดีกว่าสว่างกว่าธรรมะอีกนะครับบางคนชอบบ่นให้อีกคนหนึ่งฟังมันก็จะมีปัญหาได้นะเขาจะยิ่งบ่นยิ่งมีปัญหานะพวกเนี้ยนะครับ
คุณแม่เคยได้ยินว่าผมทาน NMN Resveratrol มา1 เดือนแล้วอยากทราบว่ามีผลเป็นอย่างไรไม่ต่างจากเดิมเลยครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปตรวจเลือดอะไรพวกนี้นะตรวจเลือดก็ตรวจก็ไม่น่ามีอะไรเหมือนกันนะครับถ้าจะตรวจก็ต้องไปตรวจพิเศษดูซิว่าค่าพวก DNA methylation มันดีขึ้นหรือเปล่าถ้ามันดีขึ้นก็แปลว่ามีผลนะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอคือจะออกยังไงนะครับ ผมลองคุณลองจินตนาการนี้ดีกว่าผมจะให้คุณจินตนาการดูว่าวิธีในการแก้ปัญหาของคุณเนี่ยคืออะไรคุณลองจินตนาการว่าคุณเดินไปในที่ที่หนึ่งนะเป็นที่โล่งๆแล้วคุณไปเจอกำแพงอันหนึ่งนะครับคุณคิดไม่แน่ใจไม่ต้องตอบผมก็ได้หรืออยากจะพิมพ์ตอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยมีกำแพงยาวๆอยู่อันหนึ่งนะครับคุณคิดว่ากำแพงนั้นน่ะมันจะลักษณะแบบไหนและสูงแค่ไหนคิดในใจคิดเล่นๆเลย หรือบางคนอยากจะตอบก็ตอบมาได้นะว่าคุณคิดว่ากำแพงที่คุณเห็นเนี่ยที่แบบจินตนาการกำแพงนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะครับมันใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหนมันยาวมันสั้นมันมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือมันสีอะไรยังไงก็คือบอกให้รายละเอียดคิดในหัวไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาให้คุณคิดสักพักหนึ่งก่อนตอนนี้อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆก่อนว่าเราสงสัยอะไรนะอืม ผมไม่ได้อ่าน TikTok เลยครับถูกต้องเพราะว่าวันนี้เราไม่ตอบคำถามใน TikTok นะครับถ้าเกิดว่าเราหวังว่าจะมาถามคำถามทางสุขภาพในทาง TikTok วันนี้ไม่ตอบนะครับเราสามารถออกได้เลยนะครับวันนี้ผมคุยเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะครับคุยเฉพาะเมมเบอร์แล้วก็คำถามสุขภาพไม่ตอบนะครับยกเว้นจะสนับสนุนมาทางยูทูบอันนั้นตอบนะครับถ้าทาง TikTok เนี่ยคำถามทางสุขภาพหลายๆอย่างคุณต้องไปสอบถามหมอของคุณเองถ้าเกิดคุณไปตรวจอะไรมาแล้วได้ผลเลือดอะไรมาเนี่ยไปสอบถามหมอ ถ้าอะไรที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วกรุณาไปเซิร์ชหาคลิปนั้นแล้วฟังเอานะครับมันมีคำตอบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามาหวังว่าเฮ้ยเราจะต้องตอบโน่นตอบนี่ทำไมถึงไม่ตอบเลยอุตส่าห์เสียเวลาเข้ามาไม่ต้องเข้าเลยครับออกไปได้เลยนะครับวันนี้เชิญออกเรียบร้อยเลยตามสบายเลยนะครับเพราะว่าเรามาตรงกันข้ามกันกับปกตินะครับอืมมีคนบอกว่าเป็นกำแพงเมืองจีนกำแพงเพชรนะกำแพงทำด้วยเพชรหรือจังหวัดกำแพงเพชรนะ ขอบคุณคุณฟ้งนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งนะต้องบาลันซ์การเงินสุขภาพต้องไม่เสียด้วยนะครับการต่อสู้บางทีแรงผลักดันมาจากคำดูถูกอืมใช่นะครับคำดูถูกบางทีมันก็เป็นแรงผลักดันได้แต่บางครั้งมันก็เป็นแรงกดดันได้เหมือนกันนะผลักดันกับกดดันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผลักดันทำให้เราอยากจะเก่งขึ้นกดดันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระมันหนักอึ้งเหมือนทำแล้วมีความเครียดถูกไหมครับ แล้วถ้าทนแรงกดดันไม่ไหวจมไปเลยก็จะตายไปตรงนั้นไม่สามารถพัฒนาได้เนาะติดตามหมอส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีตรรกะในแนวทางการใช้ชีวิตดีๆมาแบ่งปันเราก็จะมีความคิดที่แปลกประหลาดเนาะจินตนาการว่าเหมือนกำแพงโรงเรียนมัธยมอาคล้ายกำแพงเมืองจีนไม่สูงมากเห็นวิวได้รอบด้านโอเคเป็นสี่เหลี่ยมสูงออกสีส้มท่วมหัวกั้นขวางจนเดินไม่ได้ไม่มีทางไปขวางอยู่ข้างหน้าโอเคได้แต่ยืนมองโอเค กำแพงเรื่องอะไรเหมือนหงอคงที่กระโดดไปหลายพันลี้แล้วไปเขียนสลักชื่อไว้ที่กำแพงมือพระถังซัมจั๋งหรือเปล่าอันนี้เป็นแล้วแต่ความคิดของคุณนะว่าคุณจะคิดยังไงก็ได้นะครับแต่นั่นไม่ใช่กำแพงของพระถังซัมจั๋งนะที่หงอคงกระโดดหลายพันลี้เนี่ยเขาท้ากับพระยูไรใช่ไหมเขาท้ากับพระยูไรว่าเนี่ยถ้าเราสามารถกระโดดออกจากมือของพระยูไรไปได้โดยที่พระยูไรจับไม่ได้เนี่ยพระยูไรต้องยอมเขานะอา ต้องยอมให้เขาเป็นแบบเง็กเซียนฮ่องเต้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พระยุไรก็ตามสบายกระโดดออกไปเลยหงอคงก็ใช้อิทธิฤทธิ์ของมันกระโดดออกไปจากฝ่ามือกระโดดไปแบบบินไปตั้งชาติหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นพระยุไรตามมามันก็ไปเจอเสาทองอยู่5เสานะครับแล้วมันก็หงอคงก็ไปเขียนอะไรสักอย่างไว้บนไอ้เสานั้นผมอ่านไม่ออกจำไม่ได้ว่าเขียนว่าอะไรเสร็จปุ๊บก็เสา5เสานั้นปรากฏว่ามันคือ5นิ้วของพระยุไร คือหงอคงไม่ได้บินออกไปจากมือของพายุไรเลยแม้แต่น้อย
ก็คือกำลังโดนจับอยู่นั่นเองต่อให้เอาออกดิ่งไปแล้วก็ตามมันไม่ใช่กำแพงมันคือเสา5เสาซึ่งเป็นนิ้วมือของพระยุไลถ้าเราจำเรื่องหงอคงได้ก็ลองไปดูแล้วกันนะมันเป็นแบบนั้นนั่นแหละกำแพงหินอ่อนสูง3เมตรกำแพง Red Brick ไม่สูงโอเคเท่าเอวหรือต่ำกว่านั้นกำแพงยาวแต่ระดับสูงไม่มากก้าวข้ามได้ไม่ต้องปีนแต่ข้ามได้สูงประมาณ2.5เมตรอืมโอเคทีนี้พอเราคิดถึงเรื่องกำแพงพวกนั้นแล้วล่ะลองคิดว่าถ้าเราจะให้กำแพงมันมาเป็นกำแพงบ้านของเราอะจะเอากำแพงแบบนั้นมาเป็นกำแพงบ้านไหมอืมคนที่แบบเฮ้ยกำแพงเมืองจีนเอามาเป็นกำแพงเมืองบ้านของเราดีไหมหรือคุณหมายอยากจะเอากำแพงอิฐเตี้ยๆมาเป็นกำแพงบ้านของเราดีไหมหรือถ้าจะมาเป็นกำแพงบ้านของเรามันต้องเป็นกำแพงที่สูงกว่านั้นหรือหน้าตาไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยลองคิดดูกำแพงที่มีช่องลับที่เราคนเดียวเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้กำแพงสีขาวเดินไปสุดกำแพงเปิดประตูออกได้เอาอืม โอเคดีเราดูกำแพงสูงแต่ปีนข้ามไปได้สูงแค่อกแต่ปีนข้ามไปได้ดีกว่านะครับคำถามจิตวิทยาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะนี่ผมคิดมั่วของผมขึ้นมาเองนะมันแล้วแต่คุณจะคิดเลยนะครับคำถามจิตวิทยาเนี่ยคุณอยากจะคิดอะไรก็ได้นะผมคิดไว้ด้วยซ้ำไปว่าการที่เรามีความถามจิตวิทยาคิดขึ้นมาเนี่ยมันมั่วขึ้นมาเองหรือเปล่าวะใช่ไหม ถ้าอยากรู้ว่ามั่วขึ้นมาเองหรือเปล่าสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือไปดูซิว่าคำถามนั้นน่ะมีการวิจัย validation ของคำถามหรือไม่นะครับถ้าไม่มี validate คำถามแปลว่าคำถามนั้นมันมั่วขึ้นมาเองแล้วเขาจะพูดอะไรก็ได้เกี่ยวข้องกับคำถามนั้นถูกไหมซึ่งผมเคยทำแล้วเวลาเจอคำถามจิตวิทยาเนี่ยผมไปค้นเลยว่ามีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับคำถามนั้นอยู่ที่ไหนบ้างแล้วส่วนใหญ่ไม่มีส่วนใหญ่มันไม่มี แล้วพอมันไม่มีเนี่ยมันก็แปลว่าเฮ้ยมันคิดขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนี่หว่านะโอเคแต่บางอย่างมันมีจริงๆแต่บางอย่างมันไม่มีนะไอ้อย่างไอ้เนี้ยไม่มีผมมั่วของผมขึ้นมาเองแล้วแหละแต่ว่าสิ่งเนี้ยถ้าเกิดคุณคิดให้มันเป็นเชิงจิตวิทยาเนี่ยคุณคิดในหัวว่ากำแพงมันมีไว้ทำอะไรถูกไหมกำแพงมันมีไว้ป้องกันอะไรสักอย่างเข้ามา หาคุณถูกไหมถ้าเป็นกำแพงบ้านนะคือป้องกันไม่ให้คนมองเข้ามาเห็นป้องกันไม่ให้มีใครเข้ามาวุ่นวายกับกำแพงป้องกันไม่ให้คนเดินเข้ามาได้ง่ายแต่ในทางกลับกันถ้ามันเป็นกำแพงของคนอื่นเขาป้องกันไม่ให้คุณเข้าไปหาเขาถ้าเกิดคุณเจอกำแพงหนึ่งแล้วคุณลองคิดดูซิว่าคุณมีรากฐานว่าคุณรู้ว่าหน้าที่ของกำแพงคืออะไรใช่เปล่าแล้วพอเรารู้ว่าหน้าที่ของกำแพงคืออะไร เราต้องรู้ต่อไปว่าและที่เราคิดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ถ้าคุณหมายความว่ากำแพงของคนอื่นที่เราเดินไปเจอเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คุณไปเจอสิ่งหนึ่งที่เขาปิดกั้นอยู่ในการเข้าไปหาข้างในตัวคุณเนี่ยบางทีเนี่ยมีความอยากรู้ว่าข้างหลังกำแพงมันมีอะไรใช่ไหมอยากรู้ว่ามันมีอะไรบางทีกำแพงนี่คือตัวขวางกั้นปัญหาหรือตัวที่ขวางกั้นความสำเร็จคุณมองสิ่งที่ขวางกั้นความสำเร็จอย่างไรถ้าคุณมองว่ามันเป็นกำแพงที่สูงมากมายมหาศาลโอ้ปัญหาของข้าพเจ้านี่มันยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลมันเดินไปได้ยากว่ะของคุณใหม่เนี่ยมองว่าเฮ้ยกำแพงมันก็เป็นกำแพงอิฐเตี้ยๆเนี่ยก็แปลว่าไม่ว่ายังไงเราก็จะเดินข้ามผ่านมันไปได้โดยที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักแต่ไม่ใช่แปลว่ามันไม่มีปัญหาเลยอามันยังมีปัญหาอยู่นะคือมีไอ้กำแพงอยู่แต่มันเตี้ยเราสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้เรามองเห็นอีกข้างหนึ่งของมันได้แต่ว่าเราไม่สามารถอยู่ๆเดินชนกำแพงทะลุไปได้เราต้องเดินข้ามกำแพงมันไปใช่ไหม อืมบางทีเขาบอกว่าโอ้โฮกำแพงสูงกระโดดเข้าไปเมื่อไหร่ก็กระโดดไม่ถึงบางคนบอกกำแพงข้างบนเนี่ยมีหนามงอกมาอีกเงี้ยมีเศษแก้วเหมือนในประเทศไทยที่มันชอบเอาเศษแก้วมาทำเป็นลวดหนามที่อยู่ข้างบนนะครับเพื่อป้องกันโจรเข้าไปเนี่ยอืมเนี่ยพวกเนี้ยก็จะคิดถึงเรื่องของการที่เราเจอปัญหาเราจะมองยังไงนะครับ เนี่ยบางคนก็บอกมีประตูลับอะไรอย่างเงี้ยนะ
พื่อที่จะข้ามฟ้ายไปฝั่งตรงกันข้ามถ้ามันเป็นกำแพงบ้านคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีประตูลับให้คุณรู้หรอกใช่ไหมอืมหรือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่ามันต้องมีประตูลับนะแปลว่าคุณต้องหาทางว่าเอ๊ะประตูนี้มันอยู่ที่ไหนต้องหาทางแก้คิดว่าไอ้ปัญหามันมีทางแก้เสมอนะครับ แต่คุณลองคิดดูว่าสมมุติคิดเพิ่มไปอีกคุณรู้แล้วว่าคุณมองปัญหายังไงถ้ามันมีกำแพงอยู่อันหนึ่งไอ้กำแพงที่คุณเดินไปเจอนี่แหละคุณจะข้ามผ่านไปอีกข้างหนึ่งเนี่ยได้ยังไงคุณลองคิดในหัวดูว่าคุณจะข้ามผ่านกำแพงตัวเนี้ยได้ยังไงในการไปอีกข้างหนึ่งตอนนี้เราสมมุติแล้วนะว่าเจอกำแพงของคุณคือคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบกำแพงคุณได้แล้วนะตอนนี้คุณคิดยังไงเป็นกำแพงหน้าตาแบบไหนกำแพงอิฐกำแพงหินกำแพงเหล็กกำแพงอะไรก็แล้วแต่มันเป็นกำแพงของคุณแล้วอะตอนนี้ให้คุณลองคิดวิธีว่าคุณจะไปอีกข้างหนึ่งได้ยังไงของคุณใหม่เนี่ยบอกว่าเดินข้ามได้เพราะกำแพงมันเตี้ยนะครับอืมทีนี้ถ้ามันเป็นกำแพงของคุณจะไปอีกข้างหนึ่งยังไงเราลองให้แต่ละคนคิดดูนะมันต้องเป็นกำแพงของคุณนะเพราะว่าถ้าตอนนี้กำแพงที่คุณคิดมาตอนแรกโอ้มันสูงท่วมหัวไม่มีทางที่คุณจะเดินข้ามไปได้ครับเพราะนั่นคือไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่กำแพงของคุณใหม่แล้วที่เดินข้ามได้กำแพงของคุณเดินข้ามไม่ได้มันสูงเกินไปงั้นคุณต้องคิดว่าแล้วคุณจะข้ามมันไปยังไงหรือคุณจะไปอีกข้างหนึ่งได้ยังไงคิดยังไงก็ได้คิดอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยนะฮะเดี๋ยวลองให้คิดว่าทำยังไงดี ปลอดภัยไว้ก่อนทำร้ายกำแพงใจคือป้องกันระดับใดไม่ให้คนอื่นเข้ามากำแพงเพชรนี่เดินข้ามหลายวันเลยนะครับกำแพงสูงแค่อกปีนข้ามไปได้กำแพงเมืองจีนก็ใหญ่กำแพงเมืองจีนนะใช้บันไดปีนขึ้นไปเอาบันไดพาดเอาโอเคเขี่ยเศษแก้วให้เกลี้ยงก่อนที่จะแล้วก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามอันตรายไหมก่อนที่จะลงไปอยากข้ามไปหาบันไดมาวางโอเค คิดถึงกำแพงตอนทำวิจัยผมเคยท้อหรือเปล่าโอ๊ยเคยประจำนะครับแล้วก็ผมถึงเลิกทำงานวิจัยเพราะมันน่ารำคาญนะน่ารำคาญไม่ใช่ตรงงานวิจัยหรอกมันน่ารำคาญตรงที่เวลาที่ผมต้องเขียนแล้วก็ส่งไปส่งมาเนี่ยอีเมลคนนั้นคนนี้แล้วต้องให้คนอื่นเขาคอยมาตรวจงานวิจัยของเราด้วยคือถ้าทำคนเดียวทำไปนานแล้วเนี่ยไม่ต้องมานั่งตรวจกับคนอื่นมันเสียเวลาเราอะแต่ว่าเวลาทำวิจัยอะมีชื่อเดียวมันประหลาดไงอืมบันได หาประตูบ้านเข้าทางประตูจะปีนกำแพงทำไมให้เหนื่อยใช่นะครับฝึกกำลังวิชาตัวเบาให้กระโดดข้ามไปได้นี่นะดีนะที่ว่ากำลังสูงแต่ก็ลองดูแล้วกันว่าปกติคุณสามารถฝึกวิชาตัวเบาแล้วข้ามมันไปได้หรือเปล่าอืมกำแพงวัดเข้าวัดก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วเหยียบกำแพงไม่อยากข้ามไปเพราะว่าหลังบ้านไม่เป็นมิตรแล้วทำไมต้องข้ามไปในเมื่อเราไม่มีธุระอืม ถ้ามองอย่างนั้นก็คือตอนแรกมันกำแพงแล้วกำแพงคือสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างคุณกับสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสิ่งที่คุณไม่รู้สิ่งที่คุณไม่รู้นี่อาจจะเป็นปัญหาของคุณในการที่คุณอยากจะค้นหาคุณต้องข้ามไอ้ปัญหาคือกำแพงนี้ไปให้ได้ใช่ไหมคุณต้องผ่านไอ้กำแพงนี้ไปให้ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องหาอะไรมาปีนมันก็แปลว่าคุณรู้แหละมันมีทางแต่มันต้องยากลำบากในการหาอะไรมาปีนใช่ไหม ยากลำบากในการหาอะไรมาปีนคนที่แบบบอกว่าเฮ้ยกระโดดข้ามกำแพงแต่ถ้าเกิดกำแพงที่ตอนแรกคุณตั้งสูงไว้อะก็แปลว่าคุณคิดวิธีในการแก้ปัญหาที่ชาติหน้ามันก็ไม่มีทางสำเร็จกระโดดยังไงคุณก็ชนกำแพงที่เดิมอยู่ดีส่วนถ้าบอกว่าเราจะใช้กำลังภายในกระโดดข้ามไปเลยได้ไหมอันนี้ก็ยิ่งไม่สำเร็จใหญ่เลยเพราะว่ากำลังภายในเนี่ยมันไม่มีจริงในโลกใบนี้ต่อให้คุณฝึกทั้งชาติคุณก็กระโดดข้ามกำแพงคุณไม่ได้นะครับหรือบางอย่างของคุณฟ้งเนี่ย บอกว่าเฮ้ยเราก็หาประตูข้ามไปสิจะเปิดประตูแล้วจะมันก็ข้ามไปได้นะทำไมจะไปกระโดดอะไรให้มันมีปัญหาทำไมอันเนี้ยถ้าให้เดานะแนวคิดของนักธุรกิจอืมต้องเป็นนักธุรกิจสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพราะว่านักธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่หาทางข้ามแบบปกติเขาจะไม่หาทางที่มันยากลำบากแต่ต้องหาทางง่ายที่สุดแล้วก็ลัดที่สุดเพื่อไปถึงผลลัพธ์
ได้ดีที่สุดโดยไม่ก่อปัญหาถ้าเกิดคุณเอาบันไดมาปีนน่ะแล้วคุณคิดดูคุณเอาบันไดมาปีนเข้าไปบ้านเพื่อนน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนนั้นเป็นเพื่อนของคุณเขาจะเฮ้ยนี่ประหลาดปีนขึ้นมาทำไมหรือถ้าเกิดเขาไม่รู้จักคุณเลยเฮ้ยไอ้บ้านี่มันเป็นโจรปีนขึ้นมาแล้วคุณต้องไปหาทางอธิบายให้เพื่อนบ้านฟังอีกว่าคุณปีนมาทำไมใช่ไหมถ้าเกิดคุณกระโดดข้ามกำแพงไปได้เฮ้ยนี่มันบุกรุกบ้านเรานี่หว่าแต่นักธุรกิจมันไม่ทำแบบนั้นหรอกมันก็ต้องเข้าไปเจอประตูก่อนมีประตูใช่ไหมเปิดเข้าไปประตูไม่ได้ล็อกเนี่ยเปิดเข้าไปได้อย่างนี้แสดงว่าเขาต้อนรับเราแต่ถ้าประตูมันล็อกคุณอาจจะเคาะแล้วถามเขาหน่อยว่าเข้าไปได้หรือเปล่าใช่ไหมอืมอย่างนี้แหละอ่าอันนี้แสดงว่าคิดแบบนักธุรกิจแล้วแหละเริ่มแบบมีทางแบบซิกแซกแบบเราต้องหาทางประนีประนอมว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ด่าเราเข้าไปได้ตรงๆเราไม่อยู่ๆกระโดดข้ามไปหรือเราไม่ทุบกำแพงบ้านเขาไอ้คนที่แบบทุบกำแพงบ้านเขานี่คือมีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับชนด่าเลยความคิดไม่มีถึกทนเอาเข้าว่านะอัดมันเลยนะพวกนี้ก็คือเป็นพวกใช้แรงงานทำอะไรไม่ได้คุมอารมณ์ตัวเองไม่เก่งมันถึงต้องทุบเข้าไปนะแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าทุบแล้วแบบบางคนทุบแล้วไม่สนใจไอ้ข้างนึงมันเป็นเหวก็ได้นะทุบแล้วเปิดหล่นเหวตายไปเลยนะอย่างลูกช้างนี่ยังมีความรอบคอบหน่อยคือปีนขึ้นไปก่อนกวาดเศษแก้วแล้วมองดูซิว่าอีกข้างหนึ่งมันมีปัญหาแล้วค่อยข้ามไปใช่ไหมอืมนี่แหละใช่ไหมทีนี้เราก็ลองมาคำถามอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันเป็นกำแพงของคนอื่นที่เราเดินไปเจอแล้วถ้ามันเป็นกำแพงของเราอาใช่ไหมถ้าจะมาเป็นกำแพงบ้านของเรากำแพงบ้านของเราต้องหน้าตาเป็นยังไงลองคิดดูลองให้แต่ละคนมีความคิดตัวเองว่าเนี่ยถ้ามันเป็นกำแพงบ้านของเรานะมันหน้าตาจะเป็นแบบนี้คุณลองดูว่ากำแพงบ้านคุณจะเป็นยังไงนะครับถามพระกระโดดกำแพงไหมคุณรู้ที่มาของพระกระโดดกำแพงหรือเปล่าคือพระกระโดดกำแพงเนี่ยมันไอ้ของที่เขาทำเนี่ยต้องอร่อยมากขนาดพระที่ต้องยอมผิดศีลกระโดดข้ามกำแพงมากินเลยนั่นคือที่มาของพระกระโดดกำแพงนะแต่มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นจริงๆผมกินมาแล้วเสียเวลารอนานจองข้ามเป็นวันเลยไม่ได้แบบเจ๋งขนาดนั้นก็เลยไม่กินแล้วนึกว่ายูทูบใจดีตั้งแต่เมื่อวานสามารถทำอย่างอื่นได้ในมือถือได้แล้วไลฟ์ยังไลฟ์ต่อได้ภาพเล็กๆแต่วันนี้ทำไมไม่ได้อีกแล้วอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ยากลำบากมากแบกน้ำ3แพ็กละ8ขวดใหญ่ขึ้นห้องใส่รถเข็นได้แค่2แพ็กหนักมากๆแต่พอเราคิดใหม่นี่คือการออกกำลังกายจากนั้นก็ไม่ลำบากอีกแล้วใช่นะครับธรรมเนียนไปขออนุญาตเดินข้ามเข้ากำแพงไปได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเขาอนุญาตคุณเข้าไปหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปขออนุญาตแล้วเขาไม่ให้อนุญาตคุณล่ะจะทำยังไงใช่ไหมจะบุกเข้าไปเลยหรือเปล่านะครับอืมพระกระโดดกำแพงเหม็นเครื่องเทศอย่างหนัก ที่ก็แล้วแต่บางทีมันก็ไม่เหม็นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอย่างแต่ละอย่างที่กินเข้าไปอยากได้กำแพงไม้เตี้ยๆเพียงแค่กำหนดขอบเขตของบ้านอาก็คือสามารถมองเข้ามาเห็นได้เป็นกำแพงไม้เตี้ยๆโอเคกำแพงบ้านของพี่เอ๋วต้องเป็นกำแพงบ้านทึบสูงกว่าตัวเราทำรอบบ้านมีประตูทับอีกโอเคเข้ามาหาเราขโมยก็เข้ามายากป้องกันตัวเองสุดๆคุณกัญญาบอกว่าถ้าเจอเรื่องลำบากอย่างแรกที่เราคิดต้องมีสติปัญญาใครๆก็รู้ว่าต้องมีสติปัญญาแต่มันจะมีได้หรือเปล่านั่นต้องหาวิธีในการสร้างสติและปัญญานะครับแยกแยะให้ถูกต้องที่สำคัญคือต้องไม่เข้าข้างตัวเองซื่อสัตย์ไม่หนีปัญหาอันนี้เห็นด้วยนะถ้าเมื่อไหร่เราเข้าข้างตัวเองไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วไม่คิดว่าตัวเราเองมีปัญหาเนี่ยมันมักจะพัฒนาไม่ได้ก็ตายอยู่ตรงนั้นนะครับคุณโฟ้งบอกว่ากำแพงบ้านเราจะเป็นแบบรั้วสวยๆมีดอกไม้รอบรั้ว อืมกำแพงต้นไม้มองไปทางไหนก็เขียวสบายตาก็ดีนะครับเห็นคำถามเราไหมไม่เห็นครับถามมาใหม่แล้วกันเดี๋ยวอาจจะเห็นก็ได้กำแพงของตัวเองต้องไม่ให้คนมองเห็นมีหนามรอบๆกำแพงต่างหากอย่างเจ๋งเลย
พระกระโดดกำแพงมากินแล้วไม่อร่อยกลัวกลับไปกระโดดตึกแล้วเราจะบาปพระไม่กระโดดตึกนะฮะแล้วถ้าพระกระโดดตึกก็ไม่ใช่ความบาปของเรานะเป็นความบาปของพระซะเองนะฮะถ้าต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมแล้วผู้ที่ตัดสินก็ไม่มีมาตรฐานเราจะเก่งและดีกว่าทุกอย่างเพียงแต่หน้าตาเราอาจจะมีผิดระเบียบในสายตาเขามุมมองของผมจะจัดการอย่างไรผมจะไม่สนใจเขาครับทำไมเราจะต้องไปแข่งขันในเวทีที่มันไม่ใช่เวทีของเราด้วยอะเวลาเราจะเลือกอะไรเนี่ยเราต้องเลือกแข่งขันในเวทีของเราครับอืม ใช่ไหมถ้าเราเลือกแข่งขันในเวทีของเขา เขาก็มีสิทธิ์กำหนดกฎเกณฑ์อะไรก็ได้ตามใจเขาใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องไปเวทีอื่นเสียเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะถ้าเป็นผมก็จะไม่สนใจเวทีนั้นไปเวทีอื่นเสียดีที่สุดนะครับกำแพงเป็นปูนสูง2เท่ามีช่องเล็กๆไว้มองมีไฟรวมไม่มีเศษแก้วติดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ต้องมีติดแบบติดป้อมปืนไว้ข้างบนหรือเปล่าลูกช้างเผื่อว่ามีโจรมาแล้วยิงมันทิ้งเลยนะครับหรือหน้าบ้านต้องมีกับระเบิดไหมต้องมีวางกับระเบิดหรือว่าเหมือนในปราสาทสมัยก่อนต้องมีขุดคูน้ำไว้รอบๆแล้วก็มีสะพานแบบยื่นออกไปวางอย่างงั้นต้องเป็นขนาดนั้นไหมครับหรือแค่เท่าที่แบบบอกมาก็พอนี่จะเห็นเลยนะว่าความคิดสร้างสรรค์ของคนอายุเยอะเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วมันก็บ้านคิดตามประสบการณ์ที่เคยผ่านมาว่าเคยเห็นประตูบ้านแบบไหนเคยเห็นกำแพงบ้านแบบไหนก็เอาแบบนั้นมานะครับแต่ไม่เคยคิดออกนอกกรอบเออเช่นเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าคิดออกนอกกรอบมันเป็นยังไงอืมอืม เพราะเวลาที่ผมถามเด็กกับถามผู้ใหญ่เนี่ยได้คำตอบไม่เหมือนกันเลยผู้ใหญ่เนี่ยตอบตามประสบการณ์ที่ตัวเองเคยประสบพบมาแล้วก็ตอบว่าประสบการณ์แบบไหนที่ชอบเขาก็จะเอาแบบนั้นแต่คุณลองเอากำแพงบ้านไปถามเด็กอะเด็กมันจะตอบแบบอีกอย่างหนึ่งเลยอะมีกำแพงบ้านแบบแปลกๆขึ้นมานะครับเราฟังนอกกรอบเราไอเดียนะป้อมภูเขาทองกำแพงเป็นน้ำแข็งใสๆข้างในมีขนมซ่อนไว้ขนมซ่อนไว้ให้โจรมันมาแคะเอาไปกินอย่างงี้หรือเปล่าครับอืม นอนที่ป้อมปืนยิงให้ยับทุกความเคลื่อนไหวโอเคลูกช้างกะว่าจะปีนขึ้นไปนอนอยู่บนป้อมปราการตรงบ้านตัวเองนะครับกำแพงเลเซอร์แล้วกันใครผ่านมาทำให้ไฟช็อตเลยอืมมีหมอแนะนำให้กิน CDS คนนั้นน่าจะเป็นหมอที่ไม่ดีนะครับเป็นหมอที่ผิดจรรยาบรรณเป็นหมอที่ไร้ประสิทธิภาพเป็นหมอที่เลวทรามต่ำช้าและสมควรที่จะถูกถอดถอนจากแพทยสภาดังนั้นคุณสามารถรายงานเรื่องนี้แก่แพทยสภาได้เลยนะครับหมอไม่ควรแนะนำการกิน CDS มันคือน้ำยาล้างห้องน้ำนะเอามาล้างท่อล้างห้องน้ำได้แต่มันกินเข้าไปไม่ได้นะครับสามารถด่าเขาได้โดยตรงเลยนะคนพวกนี้เป็นคนที่ไม่ดีนะครับ โจรมาจะไม่เข้าบ้าน enjoy snack กำแพงแข็งแรงป้องกันเราได้มีความปลอดภัยมีต้นไม้มีเพื่อนบ้านอ่าแนมิดเพื่อนบ้านที่แนมิดเพื่อนบ้านที่แนมิดแปลว่าอะไรครับไม่รู้จักเหมือนกันอาเราลองมาเล่าให้ฟังแล้วกันคือกำแพงเนี่ยกำแพงต่างๆที่เราบอกว่าถ้าอยากให้มันเป็นกำแพงบ้านของเรามันจะต้องเป็นยังไงมันก็เหมือนกับการที่คุณเนี่ยมีการตั้งกำแพงในการคัดกรองคนเข้ามาบ้านคุณเป็นแบบไหน ถ้าบอกว่าเมื่อกี้กำแพงเราต้องสูงต้องแบบทึบเหมือนพี่แอ๋วเนี่ยกำแพงสูงทึบไม่มีใครสามารถมองเข้ามาได้เลยนะครับคือพี่แอ๋วเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่อยากจะให้มีใครมองเห็นตัวตนที่แท้จริงคือเป็นคนปิดตัวปิดกั้นหัวโบราณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองเลยแม้แต่น้อยอาคือต้องเป็นแบบนี้เลยนี่คือเป็นจะเป็นความคิดของเขาเรียกอะไรเอ่อ ถ้าอาชีพนะก็จะเป็นพวกทหารพวกครูอย่างเงี้ยครูฝึกอย่างเงี้ยอาคือมีความไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามใครทั้งสิ้นเราจะทำอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบเนี้ยปิดกั้นมันทุกอย่างคือความคิดใหม่เข้ามากูไม่สนเลยมันความคิดใหม่ไม่ได้มันต้องความคิดกูเท่านั้นอะที่ดีที่สุด
ปิดกั้นมันทุกอย่างเนี่ยทึบทุกอย่างเลยดังนั้นบอกได้เลยว่าพี่แอ๋วเนี่ยถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงต้องทลายกำแพงตัวนี้ทิ้งเสียแล้วเปลี่ยนไปอย่างอื่นนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะเจ๋งขึ้นได้นะครับอันเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าสมมุติบอกว่าเอ๊ะมันเป็นขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่แนะนำนี่แนะนำเพลงของ Dimash นี่ Ikanayide ไปฟังคำแปลมาแปลว่า please don't go นะครับกรุณาอย่าไปเถอะนะ อืมส่วนแบบว่าอ่าต้องเป็นของลุงช้างบอกว่ากำแพงปูนสูง2เท่าของเรามีช่องเล็กๆไว้มองนอกหน้าต่างมีไฟมีรั้วไม่มีเศษแก้วอะไรเงี้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยก็อันเนี้ยแปลว่านี่ไม่มีคำแปลนี่มั่วขึ้นมาเองทั้งนั้นนะล้วนๆเลยนะคือกำแพงที่เป็นกำแพงปูนคือเราก็มีเกราะป้องกันตัวเองพอสมควรนะเป็นคนที่ต้องการป้องกันตัวเองพอสมควร แต่เราก็อยากรู้ว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไงมีความอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมอยากจะสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดคือเราเป็นคนสังเกตสังการมองคนรอบข้างเขามองเรายังไงเอ๊ะยังไงนะอันนี้เป็นสายตาของคนตรวจสอบนะครับดังนั้นถ้าเราทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับการตรวจสอบแล้วก็จะเป็นคนแบบนี้แหละเราก็อยากจะตรวจสอบภายนอกว่ารอบบ้านเรามันมีอะไรมีโจรเดินเข้ามาหรือยัง มีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นตรงไหนไหมใช่ไหมเราก็ต้องแบบมีการตรวจสอบที่ดีนี่ก็มักจะเหมาะสมกับการอะไรก็ได้ที่อย่างงานลูกช้างก็ใช้ได้เลยงาน QC ฮะ QC คือการตรวจสอบนี่ก็จะเป็นบุคลิกของคนที่ชอบตรวจสอบนะครับก็ต้องมีกำแพงบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยหัวอ่อนตามหมดทุกอย่างอย่างนี้ถ้า QC มันโอ้รั้วของเรานะรั้วโล่งๆใครมองเข้ามาก็ได้ไม่ต้องตรวจสอบแรงสิ้นไอ้เงี้ยเป็น QC ไม่ได้ตาย นะครับ QC อะไรก็ให้เขาผ่านหมดเลยไม่ได้ไม่รอดแน่นอนนะอืมนะเรามีกำแพงคือเรายอมรับถ้าเขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้ามาในชีวิตของเราหรือสิ่งที่เราตรวจสอบเนี่ยคุณภาพได้มาตรฐานเราให้ผ่านอันเนี้ยก็จะเป็นกำแพงแบบนี้นะส่วนคุณปุ๊กบอกว่าต้องกำแพงสวยสุดๆเคยชอบรั้วบ้านที่เป็นระแนงไม้สีขาวปลูกดอกไม้อยู่ข้างรั้วนะครับ ถ้ามันต้องสวยสุดๆเลยเนี่ยคือกำแพงบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องสวยมันก็แปลว่าคุณเนี่ยต้องการให้คนอื่นมองคุณเป็นคนสวยต้องการให้คนอื่นยกยอต้องการเป็นตัวเด่นนะต้องการแบบใครมองมาแล้วฉันต้องเด่นต้องสวยต้องดีอะอ่าแต่ในอีกแง่มุมนะก็จะเป็นคนที่อยากแต่งตัวให้ตัวเองดูดีเพื่อตัวเองเหมือนกันไม่ใช่เพื่อคนอื่นเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในบ้านเราอยากจะเห็นรั้วของตัวเองมันสวยงามเราไม่ได้อยากจะเห็นรั้วของตัวเองน่าเกลียด นั้นบางคนก็จะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบทำให้ตัวเองดูดีชอบพัฒนาตัวเองให้มันยังไงก็ได้ให้ดูดีเกี่ยวข้องกับความสวยความงามอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนทางศิลปะหน่อยก็อาจจะโชคดีนะว่าได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะมีอะไรคุณพีพีบอกว่าอยากจะอยู่บ้าน Hobbit มันไม่มีกำแพงน่าจะมีความสุขดีก็ต้องไปขุดดินอยู่นะอืม คุณกมลพาบอกกำแพงแข็งแรงป้องกันเราได้มีความปลอดภัยมีต้นไม้มีเพื่อนบ้านที่แนมิดซึ่งปัจจุบันผมยังไม่เข้าใจว่าแนมิดแปลว่าอะไรนะฮะอ่าอันนี้ความคิดไกลนิดหนึ่งใช่ไหมฮะคือเราก็มีกำแพงของเราบ้างนะมีอยากได้ความเป็นส่วนตัวบ้างไม่ได้อยากจะให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายมากขึ้นเพียงแต่ว่าเราจะเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวมีความเป็น introvert แต่เราก็มีเพื่อนและเป็นมิตรแท้อยู่รอบกายคนที่เป็นมิตรแท้ของเราเท่านั้นที่มันจะอยู่กับเราได้ เราจะมีคนสนิทอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเองดังนั้นถ้าเป็นคนที่ตอบคำถามประมาณนี้เนี่ยผมจะมองว่าคุณเป็นคนที่ต้องใช้เวลาถึงจะเข้าถึงได้แต่ไม่ใช่เข้าถึงไม่ได้ถ้าเป็นมิตรแท้แล้วก็จะอยู่กับคุณได้แต่ถ้าเป็นมิตรเทียมหรือแบบอยู่เข้ามาโฉบฉวยเนี่ยไม่ได้คุณจะเป็นคนที่คุยกับคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้าคุยกับเขาไม่ค่อยเก่งแล้วอาจจะแบบถ้างานที่ต้องคุยกับคนบ่อยๆเนี่ยมันทำได้นะ แต่มันต้องตีสีหน้าท่าทางมันจะทำได้ลำบากคุณต้องฝึกเยอะๆมันถึงจะทำได้ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่มันยากกว่าคนอื่นเขาหน่อยหนึ่งนะฮะก็ต้องมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเดาแต่ก็อาจจะเดามั่วก็ได้นะมั่วๆขึ้นมาคุณหมายบอกว่ากำแพงบ้านเราจะเป็นกำแพงกระจกนิรภัยสูงปีนไม่ได้เป็นกำแพงเขาวงกตที่มีเราและคนที่เรารักรู้ทางแต่ถ้ายืนอยู่อีกข้างหนึ่งของกำแพงก็จะเห็นไหมได้แต่เข้าไม่ได้อืม
อันนี้นี่ก็อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับมองเห็นได้แต่เข้าไม่ได้เป็นกำแพงเขาวงกตก็คือเราเหมือนจะมีตัวตนที่เข้าถึงได้ง่ายนะแต่เราก็เข้าถึงได้ยากนะเหมือนจะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีคุยกับคนได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายแต่จริงๆเข้าถึงไม่ง่ายอานะครับแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ของเราในการที่จะคัดคนเข้ามาในชีวิต นะครับหลักเกณฑ์เนี่ยสูงมากพอสมควรเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นเขาวงกตคุณจะต้องผ่านหลายด่านผ่านทุกโค้งทุกอะไรคุณต้องผ่านแบบทดสอบของฉันมาให้ได้ถึงจะเป็นคนที่ฉันยอมรับได้ถ้าคุณไม่สามารถผ่านด่านทดสอบมาได้ทุกด่านฉันจะไม่ยอมรับคุณแต่ฉันจะคุยกับคุณได้คุณสามารถเห็นตัวตนของฉันได้ผ่านในกระจกนิรภัยเนี่ยมองเห็นได้นะมองเห็นได้แต่เข้าไม่ถึงคุยเล่นได้แต่ไม่สนิทสนิทก็ยังไม่ถึงขั้นที่คุณจะสามารถยอมรับคนคนนั้นได้ นี่แหละเป็นแบบคุณใหม่ซึ่งถามว่าเหมาะกับอาชีพที่ทำหรือเปล่าถ้าถามเรื่องของอาชีพเนี่ยโอเคเหมาะมันแปลว่าต่อให้คุณจะเป็นนักวิจัยที่เก่งที่ดังขนาดไหนคนอื่นก็สามารถที่จะมองเห็นแล้วก็เข้าถึงคุณสามารถติดต่อคุณได้คุณไม่ใช่คนเย่อหยิ่งอะไรที่แบบโอ๊ยข้าพเจ้าเป็นนักวิจัยระดับโลกถ้าเกิดไอ้เด็กนักวิจัยเนี่ยเป็นเด็กแบบเพิ่งจบใหม่เราไม่รับมันมาหรอกเก๊กกิ๊กก๊อกเอาทิ้งไปเลยแต่ไม่คุณหมายจะรับมันเข้ามา เฮ้ยเราให้โอกาสเด็กรับเข้ามาทำงานแต่เราไม่ได้ยอมรับคุณนะเราให้คุณเข้าถึงแต่เราไม่ยอมรับคุณนะคุณต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านในเขาวงกตของเรามาให้ได้ทั้งหมดก่อนถ้าผ่านได้เราถึงจะยอมรับเราถึงจะยอมรับว่าไอ้เนี่ยเก่งจริงอาแล้วเราก็ไม่ใช่คนปกติด้วยเราดุด้วยดุยังไงก็ยิ่งเขาวงกตยิ่งเยอะยิ่งยากมันก็ยิ่งดุอะยิ่งดุยิ่งมี protocol เป็นของตัวเองยิ่งแบบไม้บรรทัดเลยอะคุณทำพลาดใช่ไหมเลี้ยวพลาดด่าเลยเลี้ยวพลาดทางตันเลยเลี้ยวพลาดถอยกลับไปใหม่เริ่มใหม่เลยนะถ้ามาฝึกการทดลองกับคุณใหม่โอ้หยดไอ้นี่เกินไปหยดหนึ่งไม่ได้ทำใหม่หยดมาหยดหนึ่งโอ้มันผิดพลาดไปทำใหม่นี่ยังไม่ดีพอจะมีความแม่นเป๊ะขนาดนั้นน่ะซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของนักวิจัยนะเพราะว่าถ้าทำอะไรไม่แม่นเป๊ะอะไรงี้มันก็งานออกมาไม่ดีถูกไหมครับนั่นแหละคือสิ่งที่เอามาทำนายทายทักแล้วเป็นปัญหาคือมันได้ใช่ไหมอืมอืมมีอะไรอีกดีเอ่อกำแพงเป็นรั้วสูงแค่อกปลูกกุหลาบริมรั้วติดเซ็นเซอร์ยิ่งยิงน้ำสีๆมีเสียงเตือนเผื่อว่ามีคนมีปืนมาจะโดนยิงสีเป็นหลักฐานอืมอันนี้ก็แปลกดีถ้าสูงแค่อกเนี่ย คุณก็แปลว่าอยากจะให้คนอื่นมันเห็นตัวเราได้เหมือนกันนะเห็นตัวเราได้แต่ว่าก็มีการป้องกันของตัวเองอยากจะเห็นว่าเราเป็นคนที่สวยงามอยากจะได้รับคำชมคืออยากจะให้คนเขาเห็นหัวเรานั่นแหละว่าเราไปที่ไหนก็อยากจะให้เห็นเด่นแล้วการที่เป็นกุหลาบเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความเพอร์เฟกต์ความสวยงามอุดมคติใช่ไหมแต่ก็เป็นอะไรที่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีหยิ่งในตัวเอง กุหลาบเนี่ยมันจะขึ้นเดี่ยวๆอย่างเท่ถ้ากุหลาบเป็นช่อใหญ่ๆเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยขึ้นเป็นช่อนะมันขึ้นเป็นเดี่ยวๆแล้วเราเอามาจัดเป็นช่อนั้นของมันเองนะนั่นแหละเราก็อยากจะให้คนมองเรามาเห็นว่าเราเป็นคนที่ดีสวยเลิศเลอเพอร์เฟกต์นี่คือในใจคิดแต่ปากพูดออกมายังไงอีกเรื่องหนึ่งนะมันมีปัญหาตรงนี้บางคนเนี่ยสิ่งที่ปากพูดออกมาเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น และเราดันมีปัญหาคือเราไปเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเป็น มันคือเราไม่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้พอมองไม่เห็นปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเรามีปัญหาแล้วเราแก้ไม่ได้นะครับหรือมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนขี้บ่นจังเลยเราคิดว่าเราไม่ใช่คนขี้บ่นใครบ่นตรงไหนไม่ได้บ่นบ่นอะไรอาไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธเลยนี่แต่จริงๆโกรธนี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็การที่มียิงน้ำสีๆเพื่อที่จะให้รู้ว่าคนไหนที่เขามาบุกบ้านเราอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคนชอบโทษคนอื่นใครผิดยิงมันก่อนเลยไอ้คนนี้ใช่ไหมเราโทษมันเสียโทษโน่นโทษนี่
ต้องหาคนผิดให้ได้อะเออมีเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างมันต้องมีคนผิดแล้วคนผิดคนนั้นมันต้องไม่ใช่ฉันมันต้องเป็นพวกนี้นี่แหละใครก็ไม่รู้อะชี้นั่นชี้นี่แล้วถ้าหาไม่เจอหาไม่ได้ด้วยนะจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกมันต้องมีใครผิดสักคนวะแต่มันไม่ใช่ฉันอะมันต้องเป็นไอ้พวกนี้นี่แหละต้องป้ายต้องยิงมันให้มันโดนอะนะงั้น อันนี้ก็อาจจะต้องมาคอยคิดนิดหนึ่งว่าเรามีพฤติกรรมอะไรที่มันเชิงแบบนี้หรือเปล่าเพราะบางคนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นแล้วก็แก้แล้วก็หายไปนะแต่มันยังมีความรู้สึกลึกๆอยู่ในหัวอยากจะทำแบบนั้นน่ะแต่ผ่านมันไปได้แล้วก็ดีนะเคยดูเรื่องผู้ผู้อีจักรพรรดิองค์สุดท้ายไม่เคยดูเลยนะครับคันไม่อยากมีกำแพงไม่ได้แย่หรอกครับ ถ้าสมัยเด็กวาดรั้วบ้านวาดรั้วกำแพงบ้านเป็นแท่งเล็กๆสีขาวหน้าบ้านมีต้นไม้ปลูกหลายอัน Speed Climbing ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นเหมือนกันฮะกำแพงที่แข็งแรงได้มาตรฐานสามารถกันแดดกันฝนเมื่อมีภัยธรรมชาติแต่กำแพงมีช่องอากาศให้หายใจได้ปิดสนิทไม่ควรเพราะถ้าขาดอากาศหายใจตายเหมือนขาดน้ำก็แห้งตายได้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะอืม ใช่ๆมันก็เป็นเช่นนั้นได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราสามารถจะทายตัวเองได้เลยนะครับว่าเราจะเป็นคนประมาณไหนคืออย่างน้อยเราก็ต้องมีการปกป้องตัวเองส่วนหนึ่งซึ่งก็ถือว่ามันสมควรทำอยู่แล้วถ้าเราไม่ปกป้องตัวเองเนี่ยมีปัญหาแน่นอนใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่ปกป้องตัวเองจนกระทั่งคนอื่นเข้าไม่ถึงเข้าได้แต่เราก็มีการคัดคนที่จะเข้ามาใช่ไหมเพราะว่าเรารู้ตัวว่าถ้าเราไม่มีใครเข้ามาเลย เราปิดกั้นตัวเองเราอยู่ของเราคนเดียวเราตายแง่ๆเลยแสดงว่าเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้แต่ก็ต้องการเวลาส่วนตัวเหมือนกันนั่นแหละนะคุณ Patty you came late what's the topic today well we actually talk about many things how to encourage people when they are feeling unwell feeling down those kind of things but right now what we are doing is that I ask questions for you to imagine if you were to walk into some places and you find a wall, what would that wall be looking like to you? That's question number one. And question number two is if you were to build a house and you need to build a wall around your house, what would your wall be? You can use your imagination to create the wall you would like it to look like in any way, any combination, whatever it be. You can think of it as something that is never going to be in real life, never going to be in existence, but it's up to you what you can think of it as much as you want. And then I will try to think of what kind of personality and how you view the problems and how you take care of yourself. Something like that. คุณพัสมนนะครับแล้วก็คุณ Gentleman นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเราให้แสงนี่แสงจอมมารอีก2อันให้อีกอันหนึ่งกำแพงผมเป็นยังไงไม่มีทางได้รู้หรอกกำแพงน้ำแข็งซ่อนของกินว่าเป็นยังไงบ้างคุณชนท้ายว่ายังไงดีฮะเพราะว่ากำแพงน้ำแข็งเนี่ยมันละลายได้ใช่ไหมกำแพงน้ำแข็งละลายได้คือถ้ามันเป็นกำแพงน้ำแข็งเนี่ยมีของกินอยู่ข้างในถ้าคุณทายนะมันก็จะเหมือนกับการที่เราเนี่ยจริงๆดูเหมือนจะเป็นคนเย็นชาแต่มันไม่ใช่ก็แสดงว่าเราเหมือนเป็นคนที่เก็บตัวเราเป็นคนที่เก็บตัวเราไม่ค่อยต้องการจะให้คนรู้จักอะไรเรามากแต่จริงๆเราก็อยากจะให้คนมารู้จักเราเหมือนกันมันมีความย้อนแย้งในตัวเองหลายชั้นนะสำหรับคนที่คิดแบบเนี้ยคือเรามีของกินอยู่ข้างในนะเราอยากจะให้คุณเข้ามาหาเรานะแต่เราก็ไม่อยากจะให้คุณเข้ามาได้เหมือนกันนะเราอยากจะให้คุณเข้ามาแต่ก็ไม่อยากจะให้เข้ามาข้างในอยากจะให้เข้ามาหยิบไอ้ขนมเนี่ยแล้วก็แค่นั้นพอกินเข้าไปนะคือน้ำแข็งมันก็ใสคนเข้ามามองก็มองได้แต่เรายังไม่อยากจะ
ให้ความสนิทชิดเชื้อกับใครมากเท่าไรนะครับมีความเย็นเยือกในตัวเองเนี่ยอืมก็จะเป็นทำนองแบบนี้นะครับการที่มีของกินอยู่ในเนี้ยเป็นความครีเอทิฟอย่างหนึ่งซึ่งการที่มีครีเอทิฟในตัวเองว่าเฮ้ยน้ำแข็งปกติน้ำแข็งก็น้ำแข็งนี่น้ำแข็งมีของกินอาจจะมีขนมมีดอกไม้มีของเล่นอะไรอยู่ในนั้นก็ได้นะมันก็เป็นการที่บอกว่าเราเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีศิลปะในตัวเองถ้าเกิดไม่เคยทำงานศิลปะอันนี้ก็จะสามารถทำงานศิลปะเล็กๆน้อยๆได้แต่จะทำงานศิลปะแบบใหญ่ๆไม่ได้จะได้แค่เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์อันเนี้ยจะดีนะครับ มีความเป็นส่วนตัวไม่ค่อยอยากให้คนอื่นเข้ามามากแต่ก็อยากจะให้คนอื่นเข้ามาชมผลงานของตัวเองถ้าเกิดตัวเองมีผลงานอะไรไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานเอ่อการวาดรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยหรือลูกค้าติดต่องานเราหรือเจ้านายติดต่อเราอยากจะให้เขาชมเราแต่เราไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเรามากจนเกินไปนะครับ จริงๆถ้าเราถามเด็กเนี่ยบางทีมันจะเจอของแปลกๆนะเด็กบางคนเนี่ยจะบอกว่ากำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นกำแพงใสสามารถมองเห็นข้างนอกได้แต่ข้างนอกมองเห็นข้างในไม่ได้อ่าแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ซ่อนอยู่ถ้าเกิดว่าคนคนไหนเดินผ่านมาแล้วเป็นมิตรจะสามารถเข้ามาได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคนไหนไม่เป็นมิตรโดนยิงตายนี่จะเป็นแบบนี้นะ อืมมันจะเป็นแบบนี้จริงๆนั่นคือกำแพงของผมนั่นแหละนะอืมคุณกมลพาบอกแม่นเหมือนตาเห็นไม่รู้เหมือนกันนะเดาเล่นคุณพีพีบอกคุณแอ๋วน่าจะตรงตอนเรียนมหาลัยเคยโง่มีพี่ผู้หญิงที่ป้ายรถเมล์ชวนขึ้นแท็กซี่เพราะรถติดมากบอกเดี๋ยวมานั่งไปส่งก็ขึ้นแต่โชคดีเจอคนดีเขาไปส่งจริงทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับรั้วของผมเป็นยังไงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ จริงๆรั้วของผมมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะแยะเลยนะคือผมไม่ได้คิดแบบสเต็ปเดียวคือของผมเนี่ยอยากจะได้รั้วที่มันมีลักษณะสีใสมองเห็นข้างนอกได้แต่ข้างนอกมองเห็นข้างในไม่ได้นะครับเห็นข้างในเนี่ยจะเห็นเป็นภาพลวงตาว่ามันสวยงามมีดอกไม้มีอะไรที่จะทำให้คนข้างนอกเขามองเห็นว่าเราเป็น Paradise ของเขาสะท้อนภาพในจิตใจนะแต่จะมีความรู้สึกว่า Paradise นี้จะเอื้อมไม่ถึงคือถ้าเข้ามาแล้วมัน เป็นภาพลวงตาของเขาแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนภาพลวงตาในทะเลทรายอะสวยงามแต่เข้าไปไม่ถึงสักทีเข้าไปใกล้มันก็หายไปเลยแล้วถ้าเกิดจะยืนยันบุกเข้ามาเนี่ยอาจจะตายกลางทางก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ดีเหมาะสมเข้ามาเนี่ยทางมันก็จะเปิดให้เข้ามาได้เองโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากนะส่วนคนไหนจะดีคนไหนจะถูกคนไหนจะใช่มันแล้วแต่ผมตัดสินใจมันไม่ได้แล้วแต่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนยังไงเพราะผมคือเจ้าของบ้านนะครับ ส่วนด้านในของกำแพงนอกเหนือจากมองเห็นข้างนอกแล้วยังมีการตกแต่งที่สวยงามและเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์ของผมว่าช่วงนี้อยากจะให้มันเป็นแบบไหนมันจะเปลี่ยนเองได้โดยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องสั่งให้มันเปลี่ยนอืมอย่างเช่นวันนี้เราอยากไปทะเลมันจะเปลี่ยนเป็นรูปทะเลให้เราเห็นวันนี้เราอยากจะไปอวกาศมันจะกลายไปเป็นอวกาศให้เราดูพรุ่งนี้อยากจะไปทะเลทรายตอนกลางคืน มันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนั้นแล้วมีการจำลองแบบจำลองกลิ่นจำลองแสงสีเสียงจำลองนกจำลองสัตว์ให้เราดูได้หมดทุกอย่างนะฮะนี่คือกำแพงของข้าพเจ้านะเจ๋งไหมอืมดังนั้นเราก็คิดยังไงก็ได้นะอันนี้โรซี่นะมันมาอีกแล้วนี่อย่าลืมใส่หมูปิ้งในกำแพงจะได้หยิบมากินได้ตอนหิวไม่เอามันหยิบให้ผมกินคนเดียวคนอื่นนะไม่ได้กินนะ มันคือกำแพง 4D ใช่เราคิดยังไงก็ได้อะมันแล้วแต่เราจินตนาการเลยนะไอ้พวกจินตนาการบันเจิดเนี่ยเราต้องไปถามเด็กคนอายุเยอะเนี่ยจะไม่ค่อยจินตนาการอะไรแล้วมันจะแบบถามใครก็ตอบเหมือนกันแต่ลองไปถามเด็กสิบางทีได้อะไรแปลกๆมาเยอะแยะเลยบางคนอยากได้แบบกำแพงปราสาทเหมือนปราสาทในนิยายก็มีนะครับกำแพงบุญอันนี้เจ๋งดีอยากได้เป็นกำแพงบุญอืม
อยากได้กำแพงสลับสถานที่อันนี้ก็ต้องลองไปถามดูนะว่ายังไงบ้างใช่ไหมครับใครเข้ากำแพงผมได้มีข้าวให้กินไหมต้องซื้อข้าวของไหมต้องซื้อมาเองครับเพราะข้าวของผมไม่อยากจะแบ่งให้ใครกินโดยเฉพาะถ้ามันอร่อยนะไม่ได้หารเขาคือคนจีบเรารอดตัวก็ดีไปนะครับอืมกำแพงแก้วสารพัดนึกไม่น่าใช่คุณ Patty บอกว่า I love the ideas of asking young kids this question. Try it. Be fun. Sometimes you can have the art session where you can actually have them draw a picture of their imaginations or imaginary wall. That might be very interesting. ขอบคุณคุณพิชานันท์นะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเลยนะฮะมีคนตอบกำแพงวัดไหมน่าจะมีคุณเพียวอย่างเดียวนะครับที่ตอบกำแพงวัดนะเราต้องมีคนตอบกำแพงแปลกๆแน่ๆเลย แต่ละคนเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นปัญหาที่เราเคยผ่านมันมาได้ไหมอุปสรรคยากเย็นเล่าให้ผมฟังบ้างเผื่อว่าจะเจออะไรที่แบบน่าสนใจขึ้นมาบ้างนะฮะมีใครผ่านเข้ากำแพงผมบ้างโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะแต่กำแพงผมเนี่ยมันผ่านเข้ามาได้แค่บางคนแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเข้ามาแล้วท่านจะปลอดภัยเสมอไปถ้าเกิดเข้ามาแล้วสร้างเรื่องผมก็จะดีดออกไปเหมือนกันนะฮะกำแพงภาษีโอ้นี่โหดร้ายนะทำให้คนไทยนี่ก็เสียภาษีเยอะได้นะครับ ยินดีต้อนรับคุณละเมียดนะครับเข้าสู่เมมเบอร์นะครับเอาแสงมารฉลมจิตใจไปนะครับช่องของเราเนี่ยตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ใช่หมอแบบปกติไม่เหมือนในอุดมคติที่จะต้องเรียบร้อยตีขาวใส่แว่นทรงภูมิพูดจาดีตลอดเวลานะเราจะเป็นปีศาจมารร้ายนะครับเรื่องไหนที่มันควรจะลุยเราลุยเลยเราจะไม่มาแบบประนีประนอมเด็ดขาดนะดังนั้นจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายๆคนอยากจะให้เป็นนะแต่ผมก็เป็นของผมอย่างนี้แล้วไม่คิดว่า ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงหรืออย่างไรด้วยนะครับดังนั้นจะอยู่ได้กับคนที่หัวใหม่เท่านั้นถ้าเป็นคนหัวโบราณอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะนะความยากลำบากของจิตใจเกือบคิดฆ่าตัวตายผมว่ามันยังดีกว่าการที่แบบลำบากของจิตใจอยากจะคิดฆ่าคนอื่นตายอันนี้ไม่ดีเลยนะอืมแต่พี่แอลผ่านมาได้ยังไงนะฮะลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งกำแพงผมคงสูงไหมครับมันไม่ได้สูงมันเป็นโดมอยู่เป็นโดมอยู่รอบตัวเลยนะมาทางไหนก็ไม่ได้ไม่ใช่รอบตัวอย่างเดียวใต้ดินก็มีนะฮะเหมือนเป็นกลมๆหุ้มนะ เวลาที่เราเหนื่อยมองวิวรอบตัวเช่นท้องฟ้าก็จะทำให้สิ่งสวยงามรอบตัวเห็นสิ่งสวยงามรอบตัวได้ดีครับอย่างที่ผมเคยเล่านะความสุขของคนเราเนี่ยมันควรจะหาได้ทุกที่มันควรจะหาได้ทุกที่นะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขควรจะต้องอยู่ในใจเราเสมอถ้ามันไปผูกติดกับสิ่งที่อยู่ภายนอกมันจะต้องมีสักวันที่คุณหาความสุขไม่เจอถ้าคุณหามันไม่เจอให้ย้อนกลับมามองในจิตใจคุณมันอาจจะมีความสุขซ่อนอยู่สักมุมหนึ่ง ถ้าเราค้นเจอมันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรมากนะฮะผมเคยมีคลิปนะครับที่ผมถ่ายรูปตามที่ต่างๆใช่ไหมถ่ายรูปเล็กๆโดยเฉพาะเมมเบอร์เนี่ยคงจะเคยเห็นว่าผมจะถ่ายรูปแบบซอกหลืบซอกเล็กๆอะไรเงี้ยที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจนะแต่ถ่ายออกมาแล้วมันดูสวยดีใช่ไหมมันดูสวยดีเพราะว่าเราสามารถมองเห็นความสวยงามท่ามกลางสิ่งที่ไม่สวยงามสิ่งที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงในปัจจุบันได้ถ้าเรามีสายตาที่มองเห็นความสุขในทุกเวลาเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเอ่อไปไหนก็มีความสุขได้นะฮะอืมถ่ายแยมมุมถ่ายใต้เก้าอี้นั่นนะนิสัยเหมือนพระเอกนิยายเลยไม่เหมือนฮะถ้าตามนิยายพระเอกจะไปชอบคนคนหนึ่งแต่ไม่รู้ตัวเพราะคิดว่าจะไม่รักสุดท้ายต้องตามอ่านตอนจบนะฮะผมเนี่ยไม่ใช่พระเอกนิยายแน่นอนเพราะผมชอบหลายคนนะผมไม่ได้ชอบคนคนเดียวผมไม่ได้ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาสิ่งที่ผมชอบตลอดเวลาทุกขณะจิตมีอยู่อย่างเดียวในโลกนี้นั่นก็คือตัวผมเองนะแต่อย่างเช่นสมมุติตอนนี้เราชอบสีขาวผ่านไปสักพักชอบสีน้ำเงินละ
ตอนนี้ชอบสีส้มแล้วนี่ชอบสีดำตอนนี้ชอบหลายสีพร้อมกันอาก็ได้นะครับผมจะไม่มีการบอกว่าเฮ้ยเราชอบสีฟ้าเราจะสีฟ้าตลอดเวลาใครถามก็ชอบสีฟ้าชอบสีฟ้าไม่วันนี้ผมอาจจะชอบสีฟ้าวันพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มก็ได้นะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับดังนั้นผมไม่มีอะไรตายตัวและชอบหลายๆอย่างพร้อมกันก็ได้เหมือนกันวันนี้เราชอบกินส้มตำพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ชอบแล้วอยากจะไปกินสปาเกตตีก็ได้ผมก็เบื่อง่ายก็ต้องมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าถามว่าผมชอบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลาไม่มีทางเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับรวมทั้งคนด้วยนะครับ พี่อัดบอกความสุขอยู่ในใจเสมอเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามนะดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์กับพี่อัดดีไหมพี่อัดพรุ่งนี้ว่างนี่พี่อัดบอกว่าวันที่1-14ที่จะไม่ว่างแต่วันพรุ่งนี้ว่างใช่ไหมเราจะชวนพี่อัดมาไลฟ์นะครับพี่อัดเนี่ยเขาอยากจะไลฟ์ในฐานะที่เป็นคนไข้ที่ใช้ CPAP แต่ว่าเราจะชวนคนไข้ใช้ CPAP คุยเรื่องอื่นไปด้วยเพราะว่าพี่อัดเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านพุทธศาสนาแบบอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านพุทธศาสนาเดี๋ยวเราจะลองสอบถามคนที่มีความรู้เชิงพุทธศาสนาในฐานะของคนที่ไม่มีความรู้ดีกว่าจะได้ดูว่าคนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาตอบกันยังไงนะฮะแล้วบางทีเนี่ยถ้าคนที่มีความรู้มากๆเขาจะไม่รู้ว่าคนที่ไม่รู้เขาสงสัยอย่างนั้นยังไงหรือบางทีคิดเสียด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะมันถามกวนตีนเราหรือเปล่าวะเนี่ยแต่จริงๆคือไม่ได้ถามกวนตีนคือเราไม่รู้จริงๆเราคิดอย่างนั้นจริงๆนะฮะ มันทำให้เราหันมามองในอีกมุมหนึ่งก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความคิดของครูทำไมรู้ไหมเวลาที่ผมสอนนักเรียนแพทย์ต่างๆเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเด็กมันไม่รู้ตรงไหนแล้วผมจะรู้ว่าเวลาที่เราถามอันนี้ไปเนี่ยเด็กมันจะได้ใช้ความคิดเกินกว่าปกตินิดหนึ่งแต่ไม่มากจนเกินไปยังอยู่ในวิสัยที่มันเหมาะสมอยู่นะการที่เราจะเข้าใจแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจในมุมมองของเด็กไม่ใช่เข้าใจในมุมมองของเราเพราะบางทีถ้าเรารู้เยอะเราจะทำไมมันไม่รู้วะเนี่ย เรื่องง่ายๆมันไม่รู้ตอนเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่ตอนนี้เราลืมไปแล้วว่าตอนเด็กเราคิดแบบนั้นนะพรุ่งนี้ก็จะมาคุยมันทั้ง2องอย่างถ้าพี่แอ๋วว่างนะถ้าเกิดอยู่ๆเกิดไม่ว่างขึ้นมาหรือว่าท้องเสียขึ้นมาก็ข้ามไปก่อนได้นะครับคุณน้ำตาลบอกว่ากำแพงที่แข็งแรงไม่เตี้ยไม่สูงแต่ประตูด้านหน้าเป็นสีพาสเทลข้างนอกมองเข้ามาได้คนในบ้านมองเห็นแค่กดรีโมตจุดสำคัญกล้องวงจรปิดที่สามารถคุยโต้ตอบกับคนข้างนอกได้แล้วกดเรียกตำรวจได้ทันที อืมก็ดีนะครับอันนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยคือเป็นคนกลางๆเลยนะคนสามารถเข้ามาได้แต่ก็ขอให้มันเป็นคนที่เราโอเคด้วยเท่านั้นเองนะครับเราไม่ได้ตั้งกำแพงของเราไว้สูงจนเกินไปนะเราดูมีเป็นคนที่มีความสวยงามในตัวเองมีสี pastel ด้วยใช่ไหมครับคนในบ้านก็มองเห็นข้างนอกได้กดรีโมตให้คนข้างในเข้ามาได้ให้คนข้างนอกเข้ามาได้ถ้าเราอยากจะให้เขาเข้ามานะอืม ก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นกลางๆเลยจะไม่ได้เป็นอะไรที่มีความสุดโต่งทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีการคัดคนเข้ามาบ้างพอสมควรนะถ้าตอบทำนองนี้นะถ้ารู้สึกเหนื่อยเรื่องงานเบิร์นเอาต์จัดทริปเที่ยวสักทริปกลับมาลุยงานใหม่ออกไปชาร์จพลังงานใช่นะอันนี้อะไรชอบและเชื่อใน The Light in the Darkness มันจะมีแสงสว่างในความมืดเสมอนะครับใช่ครับถ้ามันมืดเราก็เปิดไฟมันก็สว่างแล้วครับแต่ถ้ามันสว่างเกินไปเราก็ปิดไฟครับมันก็จะมืดแล้วนะ ระวังมีคนเอาขนมอร่อยมาวางโชว์ข้างนอกโดมแก้วเยอะๆอร่อยร่อยออกมาคือผมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกคือผมไม่กินขนมก็ได้นะถ้าอยากจะกินก็กินได้เหมือนกันนะพี่เอาเสียคุณแม่เพราะว่าดูแลท่านไม่ดีพอคิดว่าอย่างนั้นพอท่านเสียไปอยากตายตามร้องไห้ไม่อยู่สุดท้ายเปลี่ยนมาทำบุญบวชชีโกนผมและรักษาศีลมา10ปีนะถูกรางวัลเพราะว่าวันตายคุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคือบางทีเราย้อนกลับไปเสียใจในสิ่งที่เราทำพลาดมามันจะบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้พลาดนะถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้คุณก็ทำอย่างเดิมอีกนั่นแหละนะถามว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นการตัดสินใจตอนนั้นหรือการดูแลในตอนนั้นมันเป็นเช่นนั้นเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีในตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้คุณมีการตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปแต่ตอนนี้ชุดข้อมูลในสมองของคุณประสบการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วถ้าเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยการตัดสินใจของคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ถ้าคุณมีความรู้ความเข้าใจทุกอย่างคุณก็จะตัดสินใจแบบใหม่แต่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้แล้วความรู้ความเข้าใจกับประสบการณ์คุณมันหายไปหมดคุณก็ตัดสินใจแบบเดิมอยู่ดีนั่นแหละดังนั้นที่คิดแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องโทษตัวเองครับมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติการตัดสินใจเป็นธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นของมันเองนะครับเหมือนที่ท่านพุทธทาสพิกุลชอบมีหนังสือเล่มหนึ่งแต่งว่าตถาตามันเป็นเช่นนั้นของมันเองนะเออ มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด มันก็เป็นอย่างนั้นของมันเอง หรือที่ภาษาอังกฤษนี่เราจะเรียกว่า it is what it is มันก็เป็นแบบนั้นแหละนะไม่ได้แปลกไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันพิสดารพันลึกนะครับมันเป็นเช่นนั้นของมันเองมันเป็นธรรมชาติของมันเองนะนั่นแหละนะฮะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนั่นเลยหมอดุตาม YouTube ใช่เราก็ต้องดุนะดุมากๆดีนะเจ๋งดีผมชอบเปลี่ยนเป็นเชียร์ทีมที่จะชนะใช่แน่นอนครับชอบซื้อเบาะนอนให้น้องโรซี่สีเขียวสีอื่นก็มีนะฮะขอบคุณคุณลูกชายนะครับที่สนับสนุนมาบอกว่าได้ยินหมอพูดบ่อยๆว่าคุยกับคนที่ควรคุยถามคุณหมอว่านิยามคนที่ควรคุยเป็นแบบไหนคุยแล้วสบายใจครับคุยแล้วสบายใจคุยแล้วรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นดีขึ้นในทางใดทางหนึ่งก็ได้รู้สึกสบายใจก็คือดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นคุยแล้วฉลาดขึ้นคุยแล้วได้ข้อมูลความรู้เพิ่มมากขึ้นมันน่าคุยมันดีนะหรือคุยแล้วได้พัฒนาตัวเองคุยแล้วได้รู้สึกวิธีคิดของเขามันเจ๋งดีน่าคุยคุยแล้วเขาวาดรูปแบบนี้คุยแล้วมีแนวทางทำธุรกิจแบบนี้มันเจ๋งดีแต่ถ้าเราไปคุยแล้วเหมือนแบบเราต้องเอาความรู้เราไปยัดให้เขาอย่างเดียวอะเรามาโชว์ตัวเองอย่างเดียวคือว่าเราทำยังไงสอนเขาอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้อะไรขึ้นมาสักอย่างเลยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ดีนะ แต่มันก็อาจจะดีก็ได้เพราะว่าถ้าเรามองในอีกแง่มุมก็คือมันเป็นการทบทวนความรู้ของเราเป็นการแบ่งปันความรู้ของเราที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาดีขึ้นมาได้ถ้าเขาดีขึ้นมาได้เนี่ยแล้วเราอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะทำให้คน2คนเนี้ยก็คือเรากับเขาเนี่ยเป็นคู่หูบัดดีที่มันดีแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้นะครับอืมเหมือนกับเราสร้างพาร์ตเนอร์ที่เก่งๆขึ้นมาอีกคนหนึ่งสำหรับเรานั่นเองนะแต่คนนิยามที่ไม่ควรคุยเช่นถ้าเราไปคุยกับเขาแล้วเราไม่สบายใจรู้สึกโมโห รู้สึกมันด่าเราทุกวันรู้สึกคุยแล้วแบบ toxic เหลือเกินคุยแล้วทำไมมันแบบมา gaslight บอกว่าเราเนี่ยมันไม่มีทางดีต่อให้เราทำดียังไงมันก็ด่าเราอยู่ดีใช่ไหมง่ายๆก็เหมือนกับคนที่อ่าเวลาเราขับรถอะแล้วนั่งอยู่หลังรถแล้วมันด่าเราตลอดเวลาเฮ้ยทำไมไม่เลี้ยวตรงนั้นโอ๊ยรถมันมาแล้วเบรกเบรกเบรกโอ๊ยไฟแดงโอ๊ยตำรวจทำไมขับแล้วมันกระชากเหลือเกินเบรกก็ไม่เบรกโอ๊ยเบรกกระชากงู้นงี้มึงก็มาขับเองเลยไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถเนี่ยถ้าเราไปเจอคนพูดมากอย่างเงี้ยมันจะน่ารำคาญมันกวนตีนเราจะไม่ค่อยอยากจะให้มันเป็นคนนั่งในรถเรานะครับใช่ไหมอย่างผมเนี่ยจะแก้ปัญหาคือถ้าผมนั่งรถกับใครแล้วมันบ่นอย่างงั้นผมจะให้มันมาขับเลยมาขับสินะอยากนั่งใช่ไหมก็ขับเองสิเราไม่ต้องขับเรานั่งอยู่ข้างหลังเราไม่บ่นเราหลับไปก็ได้แต่มันให้เราช่วยนำทางเราก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะไม่ช่วยเลยนะเลี้ยวตรงนั้นมันต้องเลี้ยวตรงไหนอ้าวเมื่อกี้เก่งนักไม่ใช่เหรออยากให้ช่วยนำทาง บอกประจำเลยไม่ช่วยหรอกเก่งก็เปิด Google Maps ดูเอาเองแล้วกันนี่นะครับพี่อันมีความรู้แบบใช้กับตัวเองดีแล้วครับความรู้เนี่ยเราเอามาใช้กับตัวเองอะดีแล้วล่ะครับถ้าเราเข้าใจตัวเองได้เราก็จะเข้าใจตัวคนอื่นได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจตัวอื่นโดยที่เราไม่เข้าใจตัวเองไอ้เนี่ยปัญหา หลายคนเนี่ยจะแบบมองเห็นทุกอย่างชัดเจนนะโอ้2คนนี้เขาทะเลาะกันวิจารณ์ได้อย่างเจ๋งเลยเวลาดูข่าวนะทำไมมียาดองผสมอันนี้ใช้ได้นะครับสามารถวิจารณ์ได้โอ้ทำไมมีการไปเอาวุธมาจาก California University ซึ่งตอนนี้เงียบไปแล้วเห็นไหมไม่เห็นมีใครพูดถึง University นี้เลย California University มันเงียบไปไหนแล้วอะไม่เห็นมีใครพูดถึงอะไรเอ่อนายกคนใหม่มีการรวมพรรคทำไมทำไมประชาธิปัตย์ไปจับมือกับคนนั้นคนนี้พูดถึงอะไรกลบเรื่องนี้ไปหมดเลยหายไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็วิจารณ์มันได้วิจารณ์ได้ทุกเรื่องคือเราเข้าใจทุกคนไปหมดแต่เราไม่เข้าใจตัวเองไอ้สิ่งที่เราเข้าใจอาจจะเป็นสิ่งเข้าใจจอมปลอมก็ได้นะเพราะเราไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเราไปวิจารณ์เขาก่อนเออเหมือนกับเวลาถ้าอยากจะเข้าใจจริงๆเราเหมือนเราดูหนังอะเราดูหนังแล้วดูเอ๊ะทำไมพระเอกมันโง่จังเลยวะเนี่ยมันโดนผู้หญิงเขาหลอกได้ไงทำไมนางร้ายมาพูดมันก็เชื่อวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่คุณเชื่อเพราะว่าคุณอยู่ข้างนอกแล้วคุณมองเหตุการณ์ไงคุณเลยเข้าใจทั้งเรื่องแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในเรื่องเสียด้วยตัวเองเนี่ยคุณไม่เข้าใจคุณก็จะเป็นเหมือนเขานั่นแหละนะครับอวยพรให้ท้องดีไม่รู้เหมือนกันเนาะเคยทำผิดแล้วคิดว่าโดนด่าแน่ๆเลยเตรียมใจด่ามายอมรับผิดพยายามแล้วแต่ค่อยๆคิดอธิบายเหตุผลว่าทำไมพอถึงเวลาจริงๆเขาไม่ด่ารู้สึกโล่งใจดีบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนาะเรากลัวไปเองนะ ไม่ได้อยากได้กำแพงเพราะอยากมีบ้านริมทะเลเหมือนในหนังเรื่องหนึ่งกระจกรอบบ้านดีเลยครับพี่อัดเป็นหัวหน้าห้องใช่พี่อัดมาต้องรีดผ้าพับผ้าให้เรียบร้อยนั่นสิเนาะคุณละเมียดบอก sleepless because of stick with doctor just kidding yeah that's okay คุณมดวันนี้กลับมืดทานข้าวไปด้วยฟังไปด้วยทานให้อร่อยนะครับตอนนั้นเหมือนมีอะไรผิดพลาดไปหมดยาบัตรหมดอายุอืมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหามันมักจะมาพร้อมกันนะนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้เดินแล้วก็สะดุดเจ็บเท้าอีกโอ้ประตูหนีบมาครบเซตเลยนะครับลองสังเกตสิครับเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องหนึ่งมันจะมาเป็นกระบวนเลยเหมือนผมอะเคยสังเกตทีหนึ่งเวลาที่เอ่อเราต้องเสียตังค์ทำไมมันต้องมาพร้อมกันหมดนะอ่าเสียค่าใบประกอบวิชาชีพที่ต้องสมัครนะครับไม่เพียงแค่นั้นยาสีฟันหมดเสียตังค่ายาสีฟันเอ่ออะไรอะของใช้ในบ้านหมดอาหารหมดอย่างเงี้ยมันทำไมมันต้องมาพร้อมกันด้วยไม่เข้าใจพวกทิชชู่ที่ใช้หมดเป้นี้พังเสื้อนี้ขาดต้องซื้อใหม่ไม่ได้มันมาเป็นชุดพร้อมๆกันหมดเสียตังค์เป็นบานเลยนะครับคิดว่าซินนามอนโรลเป็นสัตว์อะไรเอ่อน่าจะเป็นกระต่ายมั้งครับกำแพงโรซี่เป็นแบบไหนโรซี่ไม่น่าจะมีกำแพงฮะ กำแพงสูงมีกล้องวงจรปิดภาพวาดรูปวิวทะเลสาบป่าเขาน้ำตกอารมณ์แบบไหนก็ไปนั่งที่สวนหย่อมตรงนั้นนี่เริ่มดีแล้วนะเป็นไงเปิดโลกไหมเพราะว่าถ้าผมให้คุณคิดกำแพงของคุณเองมันจะคิดได้แค่นั้นแต่พอคุณมาฟังผมคิดคราวนี้เริ่มอยากจะเปลี่ยนใจอยากจะมีกำแพงบ้านแบบผมบ้างแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันเจ๋งดีแล้วไม่คิดใช่ไหมว่ากำแพงบ้านของเรามันจะเปลี่ยนได้เออนะดังนั้นแปลว่าการที่คุณมีความคิดจำกัดมีจินตนาการจำกัดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจำกัดตลอดไปคุณสามารถที่จะไปคุยกับคนอื่นเพิ่มประสบการณ์เพิ่มจินตนาการได้และคุณจะพัฒนาตัวเองได้ดังนั้นการไปคุยกับคนที่ควรคุยมันทำให้คุณเก่งขึ้นได้นะฮะเวลาคนมาพากย์ตอนขับรถเสียสมาธิมากเขาจะบอกให้ระวังตอนขับคนเดียวไม่เห็นมีอะไรเลยผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะ ดังนั้นผมจะไม่ชอบมากๆเลยเวลามีใครมานั่งกับผมแล้วมันบอกโน่นบอกนี่อะส่วนใหญ่ผมจะไม่ขับรถถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะนั่งกับคนที่เขาพูดมากนะถ้าผมจะนั่งกับคนที่เขาพูดมากผมจะให้เขาเป็นคนขับไม่งั้นก็แยกกันไปขับเองมาแล้วกันหรือไม่ก็ไปแท็กซี่เราไปของเราเองนะจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นเรื่องพวกนี้นะครับคิดว่า Simon Rowe เป็นกระต่ายแต่วันก่อนรู้สึกว่าเขาเป็นหมาอ๋ออาจจะเป็นหมากระต่ายก็ได้นะครับ Rabbit Dog อย่างเงี้ย เอ่อความลำบากมันชวนกันมาทดสอบเราทำให้เรายุ่งเจอปัญหาต่างๆพอผ่านได้แล้วเรื่องดีมันจะมานะครับคิดว่าอะไรคือความทุกข์ลำบากของ Rosie น่าจะเป็นความอยากกินแล้วบางทีมันไม่ได้กินเพราะว่าเราต้องควบคุมอาหารของมันนะครับไม่งั้นแล้วมันอ้วนนะครับอาจจะป่วยได้ของเค็มก็กินไม่ได้อาหารบางอย่างมันเห็นเรากินมันก็อยากจะกินแต่มันกินไม่ได้มันก็เลยมีความทุกข์ลำบากเกิดมานะครับปัญหาบางทีก็เดือนเว้นเดือนสุดท้ายแล้วปัญหาก็ฝึกให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอืมดีนะครับ สร้างกำแพงติดเป็นจอ LCD ทั่วกำแพงบ้านมันก็แตกง่ายเหมือนกันนะครับอาม่าจอดมาขับเองเลยไหมผมก็ว่างั้นมันดีเหมือนกันนะพรุ่งนี้รอฟังพี่อัดนะนี่เราจะดูว่าพี่อัดเขาจะคุยเรื่องอะไรพรุ่งนี้นะคุยทั้ง2-3เรื่องนะโดยทั่วไปเนี่ย
คือผมจะไม่มีหัวข้อว่าเราจะคุยเรื่องอะไรนะแล้วแต่เลยเราจะเลือกแล้วแต่ตามความชำนาญความเชี่ยวชาญของคนคนนั้นเพราะว่ามันจะได้มีเรื่องอะไรที่เขาเล่าเนื่องจากว่าถ้าผมเป็นคนมาเล่าเนี่ยผมก็เล่าให้ทุกคนฟังอยู่แล้วทุกวันเล่าประจำไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่ยังไงเลยนะครับแต่การที่เอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเล่าบ้างเนี่ยผมมองว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ประสบการณ์ที่มีค่าโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปหามันเองอย่างเช่นพี่อาจทำเรื่องศาสนาพุทธมาตลอดชาติเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย คือผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำแบบนั้นแต่ให้เราไปรู้เหมือนพี่อั๋นเดี๋ยวเราจะไปทำเหมือนพี่อั๋นมันก็ไม่ได้ถูกเปล่ามันเสียเวลาเราแล้วมันไม่มีทางทำได้อยู่แล้วต่อให้ทำได้ยังไงก็ตามไม่ทันดังนั้นทำไมเราไม่ขี้โกงเอาพี่อั๋นมาปล่อยความรู้ให้เราเก็บกินฟรีๆไม่ดีเหรอใช่ไหมเออนั่นสิกำแพงเพชรฝนเพิ่งหยุดตกนะตอนนี้ก็น้ำท่วมหนักใช่ไหมครับอืมน้ำท่วมหนักก็มีปัญหาหลายๆอย่างเนาะเยอะแยะไปหมดแต่อย่างที่บอกผมทำนายไว้ถูกต้องเป๊ะเลยไหมว่าคลิปเรื่องของน้ำท่วมมันต้องไม่ค่อยมีคนสนใจน่า เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ปัญหาของตัวเองมันไม่สนใจหรอกมันจะสนใจจะปัญหาของตัวเองเท่านั้นแหละนะครับอืมมีใครอยากจะคุยเรื่องอะไรของที่อยากจะให้พี่อัดคุยพรุ่งนี้ไหมครับพิมพ์ทิ้งไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาเรื่องนั้นมาถามถ้ารู้สึกว่ามันน่าจะเอามาถามดีนะครับแต่แน่นอนเราก็จะลองให้พี่อัดลองคุยดูว่าแบบอ่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรนะครับดีกว่านะน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าศาสนาพุทธมันมีหลายแง่หลายมุมเนาะพุทธที่แบบทำไมมันจะต้องสวด3รอบด้วยสวดรอบเดียวไม่ได้เหรอใช่ไหมนะโมตัสสะทำไมรอบเดียวจบไม่ได้ทำไมต้อง3รอบด้วยแล้วบางอันน่ะสวดวนกัน3รอบทุกอย่างทำไมมันต้อง3รอบมันมีเหตุผลยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเราแปลบทสวดเป็นภาษาไทยไม่ได้มันจะเข้าใจแล้วมันได้อะไรขึ้นมาสวดเฉยๆโดยที่ไม่ต้องเข้าใจมันได้ผลไหมใช่ไหมแล้วนิกายแต่ละนิกายหีนยาน มหายานมันต่างกันยังไงทำไมมันต้องมี2อันแล้ว2อันมันดีไม่ดียังไงใช่ไหมครับทำไมเมืองไทยไม่เป็นมหายานทำไมประเทศอื่นมันไม่เป็นหินยานเนี่ยชินโตคืออะไรพราหมณ์มันเข้ามาเกี่ยวอะไรกับศาสนาพุทธนะครับแล้วพระไตรปิฎกทำไมต้องมีการตีความมันพูดอย่างนั้นตรงๆเลยไม่ได้เหรอเออความแตกต่างของภาษาในช่วงแต่ละยุคมันแตกต่างกันได้ยังไง นะฮะแล้วสมัยก่อนมันมีคนตีความอย่างเช่นคนชอบเอาไบเบิลมาตีความว่าโอ้ภาษาเก่าแต่มันมีความหมายว่าอย่างงี้ถ้าเราไปอ่านตรงนี้นี่เขาทำนายว่าเหตุการณ์9/11จะมีปัญหาอะไรไหมนะเออนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวลองนั้นดูโอเคเดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปทำสังฆทานสังฆทานที่ร้านแนนนะวันนี้ก็ คุณเจ้าของร้านเขาจะทำสังฆทานเขาก็เลยอยากให้เราไปด้วยแล้วเราก็จะไปกับเขานะเดี๋ยวก็เตรียมทำสังฆทานไปแล้วเราจะไปเรื่องศาสนาไม่เคยศึกษาเลยจริงๆมันมีอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งผมอยากจะรู้แต่ว่าผมไม่มีความรู้เพียงพอก็คือว่าศาสนาแต่ละอันเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันพุทธคริสต์อิสลามซิกทุกอย่างมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่างถ้าไปอ่านลึกๆนะมีความเกี่ยวข้องกันมากเลยด้วยซ้ำไป แต่มันไม่ค่อยมีคนที่ให้ความรู้ตรงนี้ได้เพียงพอนะครับอ่าไม่รู้ว่าต้องถามใครนะแต่ผมเคยไปอ่านมาช่วงหนึ่งเคยคิดและตีความเอาเองมันมีความเกี่ยวข้องกันเยอะเลยแหละแต่ว่ามันยากอยู่แล้วผมก็ไม่สามารถทำได้แล้วในตอนนี้เนื่องจากว่าหยุดการศึกษาพวกนั้นไปนานแล้วนะแล้วในพระไตรปิฎกมันมีเกี่ยวข้องกับจักรวาลอยู่บทหนึ่งบทสั้นๆหน้าหนึ่งอะนะไม่ได้ยาวเลยไอ้บทนั้นมันเกี่ยวข้องกับจักรวาลจริงหรือเปล่าเกี่ยวกันยังไง อันนี้ไม่รู้ว่าพี่อาจจะตอบได้หรือเปล่านะแต่ผมเคยไปอ่านมาอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะโรซี่ไปด้วยหรือเปล่าโรซี่ไปไม่ได้ครับมันเข้าร้านไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเราคุยกับพี่อัดพรุ่งนี้ต้องเตรียมเป็นอ่าโทรศัพท์มือถือนะเราจะไลฟ์ในโทรศัพท์มือถือแนวตั้งนะครับมันเป็นแนวตั้งดังนั้นต้องหาที่ตั้งหาที่ชาร์จแล้วก็ผมจะให้ลิงก์ไปกดเข้าที่ลิงก์นะ ไม่ได้กดเข้ายูทูบไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนพี่ไหมคุณไหมนะครับกดเข้าในยูทูบมันเข้าไปไม่ได้นะต้องกดที่ลิงก์ที่ผมส่งไปเดี๋ยวจะส่งไปในข้อความแล้วการกดตรงลิงก์นะครับโรซี่อยากไปทำบุญเดี๋ยวเอาบุญมาฝากให้โรซี่กินนะฮะโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็พบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับก่อนไปให้นี่ไปก่อนดีกว่า
นี่อืมเอาให้ครบเลยนะจุดพลุด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ